ตอนนี้รู้เหตุผลแล้วนะว่าทำไมหลายคนยกให้สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศในฝันที่อยากมาเที่ยวมากที่สุดคลิปนี้นะครับเรากลับมาที่นี่กันอีกครั้งหนึ่งพาทุกคนนะครับไปเจอกับความสวยอลังการของธรรมชาติในประเทศนี้ให้มากขึ้นไปอีกครับโอ้โหเป็นฤดูที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยทุกคนและทุกคนรู้ไหมที่นี่มีน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปที่หลายคนเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักที่เรานะครับสามารถนั่งเรือไปสัมผัสความอลังการแบบนี้ใกล้ๆได้เลยปริมาณน้ำนี่คือแบบท่วมท้นอ่ะฟังเสียงได้ยินปะดังรู้สึกว่าดังแล้วหนักอ่ะสุดพาไปนั่งรถไฟจากหมู่บ้านสุดโรแมนติกไปบนหนึ่งในเส้นทางขึ้นเขาที่สวยที่สุดในสวิตไปยืนสบตาภูเขาที่มีคนมาถ่ายรูปมากที่สุดในโลกไม่รู้จะอธิบายคำว่าสวยของที่นี่ยังไงยังคงพูดคำเดิมสวยโคตรโกงเป็นประเทศที่ขี้โกงในเรื่องความสวยมากๆไปลองเดินเล่นใช้ชีวิตในเมืองซูริกที่ถูกจัดอันดับว่าค่าครองชีพสูงที่สุดในโลกแต่กลับถูกโหวตว่าเป็นเมืองที่คนเนี่ยได้คุณภาพชีวิตดีติดอันดับต้นๆน้ำก๊อกของสวิตเนี่ยมันดื่มได้จริงไหมเป็นไงน้ำมันเป็นไงเที่ยวโซนเมืองเก่าระดับมรดกโลกเดินบนถนนเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์เมืองหลวงของประเทศนี้ที่ตอนแรกเฉยๆแต่พอได้มาเห็นภาพตรงหน้าจริงๆนะครับมันดีมากๆเลยมีตัวเบลอเลยอะสีน้ำตาลเดินไปรับอากาศบริสุทธิ์ที่หมู่บ้านฟิลเทพนิยายที่มีน้ำตกไหลลงมาถึง72น้ำตกรอบตัวหมู่บ้านโรแมนติกเลิฟลี่ไปนอนโรงแรมสไตล์สวิสชาเล่ในหมู่บ้านที่พวกเราว่าสวยที่สุดในประเทศนี้ขึ้นเขาจุงฟราวสถานีรถไฟสูงที่สุดในยุโรปเที่ยวแคว้นที่ผู้คนเนี่ยน่ารักเมืองสถาปัตยกรรมสไตล์ฝรั่งเศสและธรรมชาติสวยให้ฟิลเหมือนได้เที่ยวหลายประเทศในยุโรปในทริปเดียวกับคลิปสวิตเซอร์แลนด์รอบล่าสุดครับประเทศที่สวยโกงสวยเกินไปมากๆสุดยอดที่สุดของที่สุดตรงนี้คือสุดยอดไปดูสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับและคลิปนี้นะฮะเราพาทุกคนกลับมาเที่ยวที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันอีกครั้งนะครับรอบนี้นะครับก็เป็นรอบที่พวกเรานะครับตั้งใจจะมาเก็บนะครับที่เที่ยวที่ไม่ซ้ำกับรอบที่แล้วนะให้ทุกคนได้ดูและอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไว้ครับเมืองแรกที่พวกเราพาทุกคนมาเที่ยวนะครับเป็นเมืองที่ค่าครองชีพสูงติดอันดับต้นๆของโลกคุณภาพชีวิตดีติดอันดับต้นๆของโลกซูริกครับผมตอนนี้นะฮะเราไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยวแค่ซูริกคนที่เคยมาสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะครับอาจจะยังไม่เคยนะครับมาเที่ยวน้ำตกแห่งนี้นะฮะเรากำลังจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวน้ำตกที่ว่ากันว่าเป็นน้ำตกนะครับที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปครับนี่ตื่นเต้นมากเลยนะนี่พยายามไม่ดูสปอยไม่ดูรูปภาพเยอะคือเปิดผ่านๆอะไรอย่างงี้อยากเห็นของจริงว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเพราะรอบที่แล้วที่เรามาเนี่ยระหว่างทางที่เราอ่ะไปเที่ยวเนี่ยสวยทุกมุมเรียกว่าข้างทางนี่คือเป็นจุดแชร์เป็นจุดอะไรสวยได้เลยอ่ะใช่คือสวยทุกที่สวิตนี่ใช้คำว่าสวยแบบสวิตนี่คือสวยทุกอย่างยันบ้านเรือนผู้คนนะสวยขี้โกงสวยไม่มีอยู่จริงสวยทำไมสวยทำแบบนี้ทำไมคือแบบอลังการเลยต้องกลับมาซ้ำอีกรอบนะฮะแล้วรอบนี้นะครับก็พิเศษมากๆเราพาคนนะฮะที่เขานะครับซื้อทัวร์มาเที่ยวกับพวกเรานะมาเที่ยวด้วยนะครับก็ใครนะฮะที่สนใจอยากได้ทัวร์แบบพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะติดตามช่อง iBank Diary ไว้เดี๋ยวเปิดเส้นทางใหม่ๆนะครับก็จะได้ตามมาเที่ยวไปด้วยกันนะครับและตอนนี้นะคะไปเที่ยวที่แรกกับพวกเรากันค่ะไปครับสำหรับสวิตรอบนี้นะครับเราพาทุกคนมาเที่ยวกันทั้งหมด6เมืองแล้วก็มาเที่ยวเก็บจุดสวยๆที่เป็นไฮไลท์ด้วยกันทั้งหมดเลยนะภาพรวมของคลิปนี้นะครับหลังจากเราเนี่ยออกจากสนามบินแล้วนะเราก็จะเริ่มเที่ยวกันเลยครับพาทุกคนไปเที่ยวทางตอนเหนือของซูริกกับน้ำตกที่เขาว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยนะวนกลับมาเที่ยวเมืองซูริกเมืองค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลกแต่คุณภาพชีวิตเนี่ยก็ดีสุดๆเช่นกันครับจะเป็นเมืองที่หน้าตาเป็นยังไงไปดูกันนะไปต่อกันที่เราเทอร์บูเนนครับเมืองเทพนิยายเล็กๆกลางหุบเขาที่คนใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านที่เป็นน้ำตกไหลลงมามากกว่า70สายแล้วก็ไปไฮไลท์ของทริปนี้ครับเซอร์แมตเมืองปลอดมลพิษที่ห้ามเอารถยนต์เข้าต้องเดินทางไปด้วยรถไฟเท่านั้นครับแล้วก็เป็นเมืองเบสนะครับที่เราจะขึ้นไปเที่ยวภูเขาที่มีคนมาถ่ายภาพเยอะที่สุดในโลกมาเทอร์ฮอร์นด้วยการที่เรานะครับจะนั่งหนึ่งในขบวนรถไฟที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปขบวนที่ระหว่างทางไปเนี่ยสวยเวอร์มากๆขึ้นไปนะครับจะได้เจอวิวมาเทอร์ฮอร์นแบบใกล้ที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดแล้วซึ่งในคลิปนี้นะครับจะพาไปเที่ยวกรินเดลวอลไปจุงฟาวคนละฤดูกับรอบที่แล้วด้วยนะว่าสวยแตกต่างกันไหมแล้วก็พาไปแวะเที่ยวเมืองสวยๆเล็กๆระหว่างทางอีกหลายเมืองเลยก่อนจะไปจบที่เมืองหลวงของประเทศนี้ที่โอทาวน์เนี่ยสวยกว่าที่คิดเอาไว้มากๆทั้งหมดนี้นะครับใครมีเวลาประมาณ 5-6 วันเนี่ยสามารถลอกตามแพลนนี้ไปได้เลยรับรองว่าครบทุกไฮไลท์เราคัดมาให้แล้วครับว่าสวยสุดๆเลยนั่งรถมานะครับไม่กี่นาทีนะเราก็มาถึงนะฮะจากตัวเมืองซูริกนะออกมานิดเดียวนะมายังน้ำตกที่หลายคนเวลามาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็อาจจะยังไม่เคยได้เห็นกันนะเป็นน้ำตกที่ออกมาจากเมืองซูริกแค่นิดเดียวจริงๆทุกคนแล้วได้เจอความอลังการขนาดตอนนี้สวยมาก
สวยแบบสวยเวอร์เราเคยเห็นน้ำตกที่หน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ยที่ตอนที่เราพาทุกคนไปน้ำตกที่แคนาดาใช่ไหมอันนั้นก็คือจะเป็นทรงที่แบบไม่สูงมากแต่ว่ากว้างนะจำนวนปริมาณน้ำที่ไหลต่อนาทีเยอะอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกันแล้วความคล้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมีเรือล่องเข้าไปแล้วก็ไปสัมผัสน้ำตกแบบใกล้ๆด้วยนะครับ เหมือนใครที่อยากถ่ายรูปใกล้ๆอยากเห็นน้ำตกเห็นความฟูใกล้ๆเนี่ยบริการเรือเขามีตลอดนะคะแล้วก็ไปถ่ายไปอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่เพื่อแบบใครอยากสัมผัสน้ำตกนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปนะฮะไรฟอร์ทุกคนตอนวันที่เรามาถึงวันนี้นะฟ้าอาจจะปิดนิดนึงแต่ว่าน้ำตกก็ยังดูเขียวสวยมากๆไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดเป็นวันที่ฟ้าเปิดแดดดีๆนี่น้ำต้องเขียวหมดเลยเพราะน้ำตกอันนี้นะฮะเป็นน้ำตกที่น้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลมาจากแม่น้ำปกติมันไหลมาจากทาน้ำแข็งอย่างที่เราพาไปหลายๆที่เนี่ยน้ำอะไรก็ตามนะทุกคนถ้าไหลมาจากทาน้ำแข็งนะมันจะใสมันจะเขียวมากแล้วมันจะสวยมากทุกคนดีมากเลยเดี๋ยวเดินไปใกล้ๆกันไป เดินลงไปกันไอลงมาใกล้ตรงที่เป็นน้ำตกตรงนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบว่าใกล้ๆตาเนื้อเนี่ยมันจะฟูฟ้าขนาดไหนนะคะ แล้วน้ำวันนี้นะสีเขียวแบบสวยเลยนะโซนที่ไอจะลงมาข้างล่างอะค่ะเขาก็จะมีแบบที่ขายของมินิมาร์ทขายเซอร์วเนียร์นะคะตรงนี้นะคะก็จะมีของกินง่ายๆอย่างพวกเฟรนช์ฟรายอย่างสแน็คต่างๆนะคะมีลงมาแล้วสวยแบบมันแบบมันยิ้มอ่ะนึกออกไหมเดินลงมาแล้วแบบเจออะไรแบบนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะทุกคนนี่ข้างหลังไอซ์ของจริงคือสวยมากแล้วก็แสงที่อยู่ข้างบนฟ้าเนี่ยตกกระทบกับน้ำตกอ่ะสวยสุดๆแบงค์นี่แสงแบบตกกระทบอ่ะสวยมากดูข้างหลังไอซ์เนี่ยอะ คือตาเนื้อนะทุกคนมันยิ่งใหญ่มากคือน้ำตกเนี้ยเขาจะไม่ได้สูงอย่างที่ผมเล่าใช่ป่ะแต่ความกว้างของมันคือกว้างมากแล้วก็ปริมาณน้ำนี่คือแบบท่วมท้นอ่ะฟังเสียงอ่ะได้ยินป่ะเสียงน้ำนี่คือดัง รู้สึกว่าดังแล้วหนักอ่ะดีมากเลยทุกคนเดี๋ยวตรงจุดนี้นะมันก็จะเป็นจุดที่เซ็นเตอร์ที่สุดเราก็เดินลงมาถึงปุ๊บเราก็มาถ่ายรูปตรงมุมนี้ก่อน1รูปนะฮะแล้วก็จะมีสำหรับใครนะที่อยากนั่งเรือก็สามารถเข้าไปถ่ายใกล้ได้แต่ถ้าไม่ได้อยากนั่งเรือแล้วรู้สึกว่าแบบอยากแค่มาถ่ายรูปก็จะมีตึกที่เราเดินเข้าไปตรงนั้นอีกแต่เดี๋ยวเราถ่ายรูปมุมนี้ก่อนไป แล้วเราก็พาทุกคนนะครับมาถึงน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปนะตั้งอยู่ทางตอนเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ครับใกล้กับเมืองชาร์ฟเฮาเซนซึ่งตัวเมืองนี้นะครับจะตั้งอยู่ไม่ไกลจากเยอรมันด้วยนะเรียกว่าใครที่มาเที่ยวเยอรมันนะครับหรือว่ามาเที่ยวสตุตการ์ดหรือเยอรมันทางตอนใต้เนี่ยก็สามารถมาแวะเที่ยวที่นี่ได้สบายๆเลยครับแม้ว่าตัวน้ำตกที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะสูงเพียง23เมตรแต่มีความกว้างถึง150เมตรครับทำให้มีปริมาณน้ำไหลผ่านเยอะมากๆเลยนะโดยในช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะมีน้ำไหลผ่านมากกว่า 600,000 ลิตรต่อวินาทีเลยน้ำตกแห่งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังสิ้นสุดยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณ 14,000 ถึง 17,000 ปีก่อนครับจากการเปลี่ยนแปลงเส้นทางของแม่น้ำไรน์แล้วก็การกัดเซาะของทานน้ำแข็งจนเกิดเป็นหน้าผาหินที่กลายมาเป็นน้ำตกแบบในปัจจุบันที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับซึ่งสัญลักษณ์สำคัญของน้ำตกแห่งนี้นะครับคือโขดหินขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางสายน้ำครับซึ่งเจ้าตัวก้อนหินก้อนนี้นะครับมีอายุมากกว่าการก่อตัวของตัวน้ำตกเองซะอีกนะและตัวมันเนี่ยสามารถต้านทานแรงกัดเซาะของสายน้ำมาได้หลายพันปีเลยโดยน้ำทั้งหมดที่ไหลผ่านน้ำตกแห่งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำไลน์หนึ่งในแม่น้ำสายสำคัญที่สุดของยุโรปเลยนะซึ่งในปัจจุบันนะครับน้ำตกไรน์แห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีผู้คนมาเยือนมากที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์และก็ถือว่าเป็นจุดชมพลังของแม่น้ำไลน์ได้อย่างใกล้ชิดที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปด้วยเรานะครับสามารถนั่งเรือเข้าไปใกล้ๆแล้วขึ้นไปบนก้อนหินที่ว่าก้อนนี้ได้ด้วยนะแล้วพอตรงที่เรายืนดูน้ำตกข้างหน้าเราเรื่อยๆอะค่ะแล้วเราก็เดินอ้อมหลังมาจากฟู้ดทรัคนะคะตรงนี้นะคะจะมีฟู้ดทรัคอยู่2อันใช่ไหมเราก็จะเดินอ้อมหลังมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอกับเก้าอี้สีแดงนะคะแล้วก็ต้นไม้ที่แบบเป็นดอกไม้ด้านบนนี้แล้วเราให้เพื่อนหรือว่าให้แบบคนที่มากับเราถ่ายรูปเราอะย้อนหลังให้หน่อยสวยมากเลยค่ะทุกคนแต่ตอนที่ไอ้มาแดดมันลงใช่ปะถ้าใครมาช่วงเย็นนะไอแนะนำเลยนะว่าให้มาถ่ายมุมนี้ด้วยดูดิขนาดทุกคนดูในกล้องไออะยังเป็นแบบสีชมพูสีเขียวสีฟ้าของน้ำเลยอะมาตอนเย็นจะสวยขนาดไหน ตรงนี้คือมุมแบบเจ้าหญิงมากอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้ตอนเธอนั่งใช่ป่ะมันเป็นแบบเก้าอี้นั่งมองน้ำตกแล้วก็ตัวดอกไม้เป็นสีชมพูแล้วมีนกแบบเดินข้างๆเงี้ยธรรมชาติสุดพลังมากตรงเนี้ยใช่ขี้โกงมาก ขี้โกงมากนะมาซื้อที่ไรพูดคำว่าขี้โกงบ่อยมากเลยประเทศอะไรเนี่ยขี้โกงมากถ่ายรูปถ่ายรูปตรงนี้กัน
เดินเข้ามาที่นี่นะครับก็ตัวอาคารอะไรต่างๆเนี่ยสังเกตว่าจะเป็นแบบเยอรมันนะเพราะว่าตัวน้ำตกไลฟอร์เนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับพรมแดนที่ติดกับเยอรมันนะฮะตัวภาษาอาคารต่างๆนะฮะก็จะเป็นสไตล์แบบเยอรมันนะเนี่ยอย่างตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาขายซิวเนียร์แล้วก็เราเดินข้ามสะพานมาเนี่ยเราสามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นี่ใครอ่านออกช่วยผมอ่านทีวันที่เรามานะฮะเป็นช่วงเดือนประมาณพฤษภาวันที่13พฤษภานะฮะอากาศดีมากเลยทุกคนอากาศประมาณ10กว่าองศาเกือบ20องศาประมาณนี้นะฮะดีมากเลยแนะนำนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขียวแล้วก็บนเขาก็ยังมีหิมะอยู่เดินเที่ยวสบายไม่หนาวเกินไปนะครับถึงแล้วตรงจุดที่ขึ้นเรือว้าวน่ารักมากน้ำสีสวยมากเลยอะตรงจุดขึ้นเรือเนี่ยเช็คราคามาให้นะทุกคนค่าขึ้นน้ำตกตรงนี้นะมันจะมีตรงจุดที่คนจะเดินปีนขึ้นไปแล้วก็ไปถ่ายรูปกับธงสวิตใกล้ๆกับน้ำตกนะประมาณ8สวิตฟรังนะฮะก็โอเคนะสำหรับผมเพราะว่าระยะทางที่นั่งมันไม่ได้ไกลมากนะประมาณไม่กี่ร้อยเมตรนะก็ถึงแล้วใกล้มากๆเลยแต่ว่าที่เราไม่ได้ขึ้นเรือเนี่ยเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวซูริกกันต่อนะฮะไปเดี๋ยวเราไปซูริกกันมาแล้วครับตอนนี้มาถึงแล้วครับเมืองที่ผมเล่าให้ฟังว่าจะพาทุกคนมาเที่ยวในทริปนี้นะเป็นหลักๆเมืองแรกนะครับซูริกนะครับเมืองนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเมืองที่หลายๆคนรู้จักกันอยู่แล้วเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วก็เป็นที่ตั้งของสถาบันการเงินนะฮะอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยก็จะอยู่ที่ซูริกหมดเลยคนที่รู้จักซูริกเนี่ยก็จะรู้จักมาจากค่าครองชีพที่สูงมากๆมาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็จะต้องใช้แบบเงินในการจองโรงแรมใช้เงินในการกินอยู่อะไรเงี้ยนะครับแต่จะบอกว่ารอบนี้จะพามาดูว่าเฮ้ยค่าครองชีพมันสูงแบบนี้แล้วมันโอเคไหมกับสวัสดิการแล้วก็เมืองแล้วก็บรรยากาศต่างๆที่ได้ของเมืองนี้ฮะไปดูกันตอนนี้เรามาอยู่ตรงบริเวณเรียกว่าตรงกลางเมืองเลยแม่น้ำซูริกนะฮะก็จะไหลผ่านกลางเมืองแบบนี้แบบที่ทุกคนเห็นนะสวยมากค่ะมุมไหนก็สวยข้างหน้าไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นตึกแล้วมีแบบนาฬิกาสวยมากเดี๋ยวเราพาทุกคนมาเดินเล่นในเมืองนี้กันว่ามีอะไรทำบ้างมีจุดเช็คอินอะไรบ้างแล้วก็ไปกินข้าวที่ไหนนะครับอุ้ยเมืองสวยเกินใช่ข้างในบอกเลยว่าสวยมากชอบมากแล้วบรรยากาศเดือนที่เรามาดีมากๆทุกคนดูดิเมืองเขาน่ารักมากเอาจริงๆนะทุกคนเมืองสวิตเนี่ยสวยทุกเมืองเลยนะเริ่มที่เมืองแรกที่นี่ถ้าพูดถึงเมืองที่ทั่วโลกเนี่ยมักยกให้เป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดเนี่ยชื่อของซูริกเนี่ยนะครับก็มักจะติดอันดับต้นๆอยู่เสมอครับแต่ในขณะเดียวกันนะเมืองนี้ก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีค่าของชีพสูงที่สุดในโลกด้วยเช่นกันค่าของชีพของซูริกสูงแทบทุกด้านเลยนะครับทั้งสำหรับคนที่มาเที่ยวแล้วก็คนที่อยู่ที่นี่ด้วยตั้งแต่ค่าเช่าที่พักค่าอาหารไปจนถึงค่าบริการต่างๆอย่างข้าวมื้อธรรมดาในร้านทั่วไปเนี่ยอาจมีราคาสูงถึงจานละ800ถึง 1,000 บาทเลยนะแต่ค่าแรงแล้วก็รายได้เฉลี่ยของชาวสวิตเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงมากเช่นกันครับค่าแรงขั้นต่ำของคนที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทต่อชั่วโมงการทำงานทำให้กำลังการซื้อของคนท้องถิ่นเนี่ยก็ยังคงเพียงพอกับการใช้จ่ายได้อยู่และสิ่งที่ทำให้หลายคนนะครับยอมจ่ายแพงๆเพื่อใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะก็คือคุณภาพชีวิตที่สูงระดับโลกครับที่ซูริกเนี่ยนะครับมีอัตราอาชญากรต่ำแล้วก็การขนส่งสาธารณะเนี่ยขึ้นชื่อว่าตรงต่อเวลาที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยเมืองสะอาดน้ำประปาดื่มได้จากก๊อกทั่วเมืองแล้วน้ำที่เราดื่มเนี่ยก็เป็นน้ำแร่ที่ไหลมาจากเทือกเขาแอลป์และเอาไปบำบัดเอามาให้เราดื่มด้วยนะและที่สำคัญนะครับถ้าทุกคนมองไปรอบๆจะเห็นว่ามีพื้นที่สีเขียวกระจายอยู่ทั่วเมืองเลยด้วยซึ่งจุดเด่นของเมืองนี้นะครับคือตั้งอยู่ริมทะเลสาบซูริกทางตอนเหนือของเทือกเขาแอลป์ทำให้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยสามารถมองเห็นวิวภูเขาได้ในวันที่อากาศดีๆและใช้เวลาเพียงประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็สามารถเดินทางจากเมืองที่เจริญระดับนี้นะไปเล่นสกีไปเที่ยวหมู่บ้านกลางหุบเขาในเทือกเขาแอลป์ได้แบบสบายๆเลยเดินข้ามมาจากจุดตรงกลางเมืองนะทุกคนจะมีถนนเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งนะที่จะเป็นแหล่งรวมของร้านอาหารนะฮะชื่อถนนผมออกเสียงไม่ถูกผมขึ้นชื่อถนนให้ตรงนี้นะครับเป็นแบบภาษาเยอรมันมาก Niederdorfstraat ไปเข้าไปหาคำที่กันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปนะว่าตัวซูริกอ่ะจะเป็นเมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมก็จะอยู่พรมแดนติดกับเยอรมันเพราะฉะนั้นตัวบ้านเรือนอาคารต่างๆแล้วก็วัฒนธรรมการกินอาหารก็จะเป็นแบบสไตล์ที่ผสมผสานระหว่างสวิตกับเยอรมันร้านอาหารร้านแรกเราแวะมาบนถนนที่ชื่อเยอรมันอย่างที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้แล้วก็ร้านกินข้าวเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ขายอาหารเยอรมันนะฮะไอเห็นเขามีขนมปังแล้วเขาก็มีซุปนะคะมาเสิร์ฟเป็นแบบเมนูแรกขอใช้จ้วงหน่อยนะไม่รู้ว่าเขาต้องใช้จิ้มหรือว่าทานแบบช้อนนะให้เป็นซุปป่ะอ๋อเหรอขอชิมหน่อยซุปเขาเรียกว่าสตาร์เตอร์ของจริงทำไมฮะจืดมันจะแบบว่ารีวิวอะไรของเขานี่น้ำย่อยอ่ะนึกออกไหม
ากาศเย็นๆแบบนี้นะฮะซุปอุ่นๆเลยร้านนี้เขาจะขายเป็นอาหารเยอรมันแล้วฟิลของร้านอาหารนะบรรยากาศอ่ะก็จะเป็นฟิลแบบเหมือนโรงเบียร์เยอรมันใช่เป็นไม้เป็นอะไรแท็บเบียร์อะไรมีหมดนะฮะถนนเส้นนี้อย่างที่บอกคือมาดื่มก็ได้มากินข้าวก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปดื่มไม่ได้ค่ะไปทานข้าว ขออนุญาตเติมพลังก่อนเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อในเมืองนี้นะฮะซูริกThank you และที่ผมบอกว่าเมืองเขาคุณภาพชีวิตดีใช่ไหมระบบสาธารณูปโภคระบบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดีด้วยทริปนี้เราไม่ได้มาแค่ไอซ์กับแบงค์นะมีน้องตัดต่อที่ทุกคนดูคลิปอะมาด้วยเขาจะให้เขามาพิสูจน์ว่าน้ำที่มันเป็นแบบน้ำก๊อกของสวิตเนี่ยมันดื่มได้จริงไหมแล้วเขาบอกว่าเหมือนเรากินออกมาจากขวดเอเวียงเลยจริงหรือเปล่านี่ตอนนี้เป็นน้ำก๊อกธรรมดาไหลมาจากกลางเมืองเลยพี่จะลองให้คนที่ไม่เคยมาลอง ทำอย่างนี้แล้วพี่ก็ออกมาอย่างนี้ มันต้องแบบว่า เอาน้ำจาก อันนี้หน่อยใหญ่เลย ลอง เอาจากตรงนู้นเลยจากตรงนู้นเลยเป็นไงน้ำมันเป็นไงหวานเฮ้ยหวานเหรอจริงว่าคือน้ำเขารสชาติไม่ก่อยถูกว่าพี่เขาใส่น้ำก๊อกป่ะถ้าน้ำก๊อกมันจะรู้สึกได้อะมันเย็นมันเย็นมันไม่เหมือนน้ำก่อยที่แบบว่าที่แบบสปามีคลอรีนอะไรเงี้ยมันดูสะอาดสดชื่นใช่อย่างที่บอกแหละน้ำก๊อกนะคะที่สวิตคุณเห็นน้ำก๊อกที่สวิตนะคะตรงไหนก็แล้วแต่คุณสามารถกรอกดื่มได้เลยคือน้ำแร่ธรรมชาติส่วนใหญ่มักจะเอามาจากเทือกเขาแอลป์อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นน้ำแร่ที่ไปผ่านการบำบัดมาแล้วอีกทีหนึ่งนะก็รสชาติเป็นไงได้ไหมเหมือนน้ำแร่ในขวดเอ้ยเป็นเล่นใครมาก็มาลองชิมกันนะฮะข้างหน้าเราสวยมากทุกคนเมืองแบบนาฬิกาเต็มเมืองเนี่ยดูนะคือพอไปตรงไหนเห็นแต่หอนาฬิกาเนี่ยหอนาฬิกาเต็มเลยเพียบเลยถ่ายรูปมุมนี้กันเราจะพาทุกคนไปจุดที่ถ้ามาแล้วเนี่ยจะต้องไปจะชื่อว่าเซนต์ปีเตอร์นะฮะตรงนั้นก็จะเป็นจุดถ่ายรูปจะเห็นเมืองตรงมุมสูงเลยไปเดินตามไปกันครับเดินมาถึงแล้วครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าอยู่ใกล้ๆโบสถ์เซนต์ปีเตอร์เดินมา180 เมตรขึ้นมาชื่อว่าลินเดนฮอฟนะฮะในพิกัด Google Map ได้หลายหอบอยู่เหมือนกันไม่เชื่อฟังดูดิไอ้ก็เดินหอบเหมือนกันค่ะ แต่เดินขึ้นมานี่คือว้าวเลยคุ้มค่ากับการเดินขึ้นมากนะคะวิวเมืองวิวน้ำวิวรถวิวต้นไม้แล้วก็วิวท้องฟ้าไม่อยากพูดเยอะทำไมอ่ะคนก็จะบอกพูดแต่คำเดิมๆแต่ว่าสวยจริงๆอ่ะก็สวิตเซอร์แลนด์อ่ะมันพูดอะไรได้นอกจากคำว่าสวยนะแต่เสียดายดูดิโบสถ์ซ่อมอ่ะแล้วก็มีเครนด้วยอ่ะวันนี้มีน้องเครนด้วยอ่ะเสียดายมากๆเขาน่าจะซ่อมแซมอะไรสักอย่างอยู่นะแต่ว่าฝั่งนี้สวยเนี่ยเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็เป็นเมืองขึ้นมาข้างบนใครไม่มีโดรนนะก็เดินขึ้นมามุมนี้ฟรีด้วยแล้วก็เป็นที่นั่งที่ควรจะนั่งอยู่เล่นตรงนี้นานๆเลยมีนกเดินเล่นบินไปบินมาแล้วก็อากาศดีลมพัดลมโชยตลอดใช่วิวสวยมากจัดสักรูปมาครับถนนที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นถนนที่แพงที่สุดในสวิต เพราะว่าเป็นถนนที่เรียกว่ารวบรวมแบรนด์เนมร้านนาฬิกาแล้วก็อะไรต่างๆที่เป็นของแพงๆนะฮะใครอยากช้อปปิ้งกระเป๋าหนักมาถนนนี้บานฮอฟสตาร์สออกเสียงแบบเยอรมันหรือออกเสียงแบบภาษาอังกฤษเป็นถนนยาวๆเลยมีหมดนะตั้งแต่โรเล็ก AP คาเทียหรือว่าจะเป็นปาเต้
บองแปงโอเมก้าเรียกว่าช้อปปิ้งกันได้เพลินๆแล้วก็เดินเล่นได้ด้วยเพราะถนนนี้ก็จะเป็นถนนเส้นกลางเมืองของเขาที่มีแค่เส้นเดียวเลยนะที่อยู่กลางซูริกนะที่เป็นแบบมีความเจริญมีที่ช้อปปิ้งแล้วก็มีรถไฟแทรมผ่านไปแบบนี้ใช่แล้วก็เส้นนี้นะคะใครที่อยากมาซูเปอร์มาช้อปปิ้งหาแบบผลไม้น้ำดื่มนมหรืออะไรทานเข้าที่พักหรือว่าทานระหว่างการเที่ยวของคุณก็ข้างหลังไอ้นะคะ COOP ก็คือซูเปอร์ค่ะข้างหลังตรงนี้นะสามารถไปช้อปปิ้งซื้อของ grocery store เข้าบ้านเข้าที่พักได้แล้วก็ใครปวดฉี่ที่ถนนนี้ก็ไปเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้นะครับใช่โอเคไปเดินเล่นตรงนี้กันถนนชื่อว่าบานฮอฟสตาเซนสวัสดีเช้าวันใหม่นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวกันต่อนะครับเราจะย้ายโซนนะจากโซนที่ทางเหนือของตัวสวิตเซอร์แลนด์อย่างซูริกนะครับก็จะย้ายไปที่โซนที่เรียกว่าเป็นโซนที่ผมชอบสุดแหละคือโซนกรินเดวอลนะฮะก็จะไปพักกันตรงนั้นเป็นเวลา2คืนแล้วก็มีที่เที่ยวที่จะไม่ซ้ำกับรอบที่แล้วนะครับก็คือหมู่บ้านเลอทูเนนนะฮะก็เป็นหมู่บ้านที่เป็นน้ำตกสวยๆนะครับแล้วก็เราจะไปนอนตรงนั้นกันแล้วก็พาคณะทีมของเรานะฮะไปเที่ยวกรินเดวอลเฟสนะฮะหนึ่งในยอดเขาที่ผมชอบสุดแล้วเพราะว่ากิจกรรมข้างบนเยอะมากแล้วก็สวยมากเมื่อวานนี้เล่าย้อนกลับไปก่อนหลังจากเราเที่ยวตัวเมืองซูริกเรียบร้อยนะครับเราก็พาคณะทัวร์ Ice Bank Diary นะฮะทุกคนนะมากินข้าวมาเที่ยวนะครับที่ตัวเมืองลูเซิร์นนะลูเซิร์นกลับมาอีกรอบนึงก็ยังสวยเหมือนเดิมนะแบบโอ้โหธรรมชาติช่วงนี้คือแบบพลิกผันไม่เป็นไปดั่งใจมากๆเพราะว่าแบบอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวแบบหิมะตกคือบนยอดเขายังมีหิมะอยู่เลยช่วงที่เรามานี่เป็นช่วงประมาณแบบจะเข้าซัมเมอร์นะยอดเขายังมีหิมะอยู่เลยก็ได้อีกฟิลนึงนะฮะที่ลูเซิร์นก็สวยมากที่พักเมื่อคืนก็มานอนที่นี่นะฮะแนะนำว่าใครที่ขับรถเที่ยวเองหรือว่ามาเที่ยวตามรอย Ice Bank Diary นะก็แนะนำว่าถ้าอยากได้ราคาดีหน่อยแนะนำเป็นอันนี้ข้างหลังเราตอนนี้นะฮะใช่ Holiday Inn Express ค่ะก็จะอยู่ออกจากสถานีตรงลูเซิร์นเนี่ยออกมานิดเดียวนะฮะก็สามารถแบบเดินทางเที่ยวสะดวกแต่ว่าราคาดีขึ้นแล้วก็ห้องกว้างขวางด้วยห้องน้ำอะไรต่างๆดีมากๆนะฮะใช่เดี๋ยวนี้นะคะเราจะไปเที่ยวที่ใหม่แล้วก็ที่พักของเราด้วยนะจะเป็นที่พักที่ถูกใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยนะไอได้ฝากของที่ระลึกไว้ที่นั่นเนี่ยนะลืมของใช่เหมือนรู้เลยว่าต้องกลับมาอีกอะไรอย่างนี้ต้องกลับไปพักนะฮะก็ใครนะฮะที่ยังไม่ได้ดูคลิปไปแล้วก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้เลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปโซนหมู่บ้านที่สวยมากๆ Grindelwald Letterbunen นะครับแล้วก็พาคณะทีมของเราไป Grindelwald Fest ไปตามไปกันครับว่ารอบนี้กับรอบที่แล้วสวยแตกต่างกันยังไงมาคนละฤดูนะไปครับไปค่ะถึงแล้วครับตอนนี้เราพาทุกคนมาถึง Grindelwald แล้วก็พาทุกคนวาร์ปขึ้นมาอย่าง Grindelwald Fest นะฮะรอบที่แล้วเราเคยพาทุกคนมาเที่ยวแล้วแต่ว่าตอนแรกว่าจะไม่ได้ถ่ายแต่ว่าโอ้โหพอขึ้นมารอบนี้เป็นรอบที่โชคดีมากๆแล้วก็คนที่มาเที่ยวกับพวกเราก็โชคดีไปด้วยนะเพราะว่าปกติรอบนี้จะต้องเป็นเขียวเป็นซัมเมอร์ใช่ไหมแต่พอขึ้นมาเป็นยังไงโอ้โหพื้นก็เป็นหิมะแล้วจะบอกทุกคนแล้วก็จะบอกคนดูว่าหิมะใหม่ด้วยค่ะตกเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเนาะมันแบบสวยมากแล้วก็อลังการมากคือระหว่างทางขึ้นมาจากหมู่บ้านกรินเดวอลเนี่ยก็คืออย่างที่ผมเล่าคือเป็นซัมเมอร์ใช่ไหมวิวก็จะเป็นเขียวๆเป็นดอกไม้เหลืองสลับส้มสลับแดงแต่ว่าพอขึ้นมาเราได้อีกวิวนึงอ่ะมันสุดยอดมากเหมือนเรามาช่วงวินเทอร์เลยทุกคนแบบดีใจกับคนที่มาด้วยเนาะใช่แบบเขาคุ้มแล้วค่ะได้เห็น3วิวในเมืองเดียวหิมะต้นไม้ภูเขาหมอกไม่มีอะไรสุดยอดกว่านี้แล้วฮะแบบดีมากเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนมากินข้าวทำกิจกรรมบนนี้กันนะฮะพรุ่งนี้เราก็จะไปจุงฟาว
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนให้ทุกคนมาได้ลองเล่นท้าความเสี่ยวกัน ใช่ค่ะ ไปลองถามก่อนว่าคนส่วนใหญ่จะเล่นอะไรกัน เริ่มจากตัดต่อผมกันเลยอยากเล่นอะไรฮะ ครับจะเล่นพาราไกดิ้งครับ อันไหนที่เขาลงไปทางนู้นกันใช่ไหม ใช่ครับ คุณชอบความเสี่ยงตายเหรอ คุณชอบเหรอ คุณชอบใช่ไหมถ้าคุณชอบคุณลองมีแฟนแบบผมดู อ้าวทำไมฮะ ผมจะได้เสี่ยงตายทุกวัน ปกติแล้วกิจกรรมท้าความเสี่ยงเนี่ย ผมจะไม่ค่อยอยากเล่นเลยเพราะว่ามีเมียชื่อไอซ์ก็เล่นกับอะไรเสี่ยงๆทุกวันอยู่แล้ว ชีวิตอยู่บนความเสี่ยง เขาเรียกว่าชาเลนจ์คอนเทนต์ประจำวัน ชาเลนจ์ทุกวัน ไปเดี๋ยวไปดู ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆกินเดอะบอลกัน วันนี้สวยเป็นพิเศษอย่างที่บอกไปดูบรรยากาศรอบๆครับไปผมเป็นตัดต่อนะครับ สวัสดีทุกท่าน ผมจะเป็นคนพาเที่ยว เพราะว่าพี่สองคนนั้น ใจไม่ถึงพอนี่จะเล่นนะครับคืออันนี้ เป็นเหมือนฟอร์มูล่ามงของสวิตเซอร์แลนด์มันก็ต่อคิวยาวมากก็จะให้เลือดหมูนะจ๊ะถ้าขึ้นนะคนละ25สวิตฟักนี่ ไป let's go เดี๋ยวโอ้โหมันรู้ได้ไงเนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับเรากำลังจะพาทุกคนไปที่พักนะฮะที่พักเดียวในกินเดอะบอลที่เปิดมาอย่างยาวนานเก่าแก่มากๆใครมาที่นี่ก็แนะนำที่นี่นะฮะเป็นที่พักที่ผมมาพักรอบที่2แล้วผมชอบมากรอบนี้ที่พักพิเศษกว่าเดิมเขาบอกว่าห้องอลังการที่เขามีเนี่ยวันนี้มันว่างพอดีทุกคนเราไปดูห้องกัน ผมแน่นอนไหม คุณนอนข้างนอก ถึงแล้วฮะที่พักที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะโรงแรมที่กินเดอะวอลนะฮะเป็นโรงแรมที่รอบที่แล้วเราพักนะโรแมนติกรอบที่แล้วเราพักตึกนู้นแต่รอบนี้ที่โรงแรมเขาจัดห้องนี้มาให้เรียกว่าเป็นห้องที่รอบที่แล้วเรามาเซอร์เวย์ดูไปแล้ว ราคาเป็นไงครับบอลห้องนี้ถ้าจะไม่ผิด อุ้ยครั้งที่แล้วเขาเล่าไปราคาเอาแบบ ประมาณแบบ expensive ค่ะ เอฟเฟนซีฟค่ะประมาณ100,000 กว่านั่นเอง ใช่ค่ะ นะประมาณ100,000 กว่าเป็นห้องที่นอนได้ประมาณแบบเป็น10 คนเลยเพราะมีทั้งหมด 3-4 ห้องนอน ใช่ มีห้องโซนนั่งเล่นแบบนี้ ใช่ โต๊ะกินข้าวมีบาร์ด้านหลังนะครับแล้วก็มี outdoor ตรงนี้อีก outdoor นี้ก็จะเป็นแบบที่คุณจะได้ออกไปนั่งเทควิวตัวเมืองกรีนเดวอลนะฮะหมู่บ้านกรีนเดวอลทั้งหมดตรงนี้เลย ห้องไอเป็นห้องนี้ นี่ แล้วก็จะมีห้องนอนที่เป็นวิวกรีนเดวอลเลยนะครับเปิดประตูออกมาปุ๊บก็คือเจอกับแบบนี้ทุกวันไงฮะห้องมันเป็นห้องเล็กๆนะอาจจะต้องนอนเบียดๆกันหน่อย ที่ไม่รู้ว่าพี่ชอบหรือเปล่าการไปเที่ยวสวิตครั้งนี้ ไม่ค่อย ชอบไหม นี่มันอะไรครับเนี่ย แต่ว่าก็ยังถือว่าแอบเสียดายนิดนึง เพราะว่าฟ้าไม่ค่อยเปิดแต่ว่าหมอกลอยต่ำก็จะเห็นความแบบครึมๆนิดนึง แต่บอกเลยว่าห้องนี้นะคะ ถ้ามาถูกฤดูแบบสุดๆนะ ตาแตกแต่ราคาก็จะแตกต่างกันไปแต่ละซีซั่นนะคะโอ้โห ดีมาก จริงๆที่เนี่ยผมก็แนะนำว่าต่อให้เป็นห้องเล็กก็ดีห้องใหญ่ก็ดี เพราะว่าทำเลเขาดีมาก คืออย่างที่ผมเล่าให้ฟังเราสามารถเดินขึ้นรถไฟไปจุงฟราวได้ ไปกรีนเดอร์บอลเฟียสแบบที่เราไปมาวันนี้ได้แบบใกล้มากๆนะฮะแล้วก็ได้อยู่ท่ามกลางบรรยากาศหมู่บ้านเลย ไม่ได้แบบว่านั่งรถออกไปข้างนอกนะดีมากๆคือโรงแรมเนี่ยก็จะเป็นทรงครึ่งปูนครึ่งไม้สไตล์สวิตผสมกับเยอรมันนะฮะเท่มากชอบโรงแรมนี้มากเดี๋ยวเช็คอินพักผ่อนที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวต่อพรุ่งนี้ครับไปรถไฟมาพอดี
ที่เที่ยวต่อไปในสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ไม่ซ้ำกับรอบที่แล้วนะวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวหมู่บ้านที่มีน้ำตกนะฮะเยอะที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ถึง70กว่าน้ำตกแล้วก็สวยมากๆวันนี้มาเสียดายฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจจะครึมๆนิดนึงนะฮะเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันวันนี้จริงๆเราออกมาตั้งแต่ตอนเช้านะพาคณะทัวร์ Ice Bank Diary นะครับไปยุงฟาวกันอีกรอบหนึ่งมาแล้วด้านบนวันนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วที่เราไปเลยแบบโหหิมะต้นไม้อะไรแบบทุกอย่างมันแบบได้ครบเครื่องมากทุกคนวันนี้มันมาแบบครบทุกฤดูเลยมีทั้งฤดูฝนหิมะตกแล้วก็ข้างบนขาวแบบทุกคนแบบแฮปปี้มาก ก็คืออย่างที่บอกแหละว่าจริงแล้วเนี่ยหน้าเนี้ยไม่ใช่หน้าที่จะต้องมีหิมะไม่ต้องมีแบบสโนว์ลง ใช่ มาอะไรอย่าง เป็น เงี้ย ต้นซัมเมอร์แล้วนะ ใช่แต่ว่าตอนเนี้ยคือเรามาแล้วมันได้ครบมากอ่ะ ใช่แล้วก็ตอนนี้นะฮะมาเที่ยวอีกจุดหนึ่งใกล้มากด้วยความที่เราเลือกกรีนเดอะวอลเป็นเบสนั้นที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนะก็คือนั่งรถออกมาจากหมู่บ้านกรีนเดอะวอลนะครับประมาณ20กว่านาทีนะครับหรือถ้าใครนะครับมาเองเนี่ยก็สามารถนั่งรถไฟมาก็ได้นะครับจะมีรถไฟมาลงที่สถานีที่ใกล้กับหมู่บ้านนี้เลยนะแบบลงมาปุ๊บเดินไปเที่ยวได้นะครับหมู่บ้านนี้นะครับชื่อว่าเลเทอร์บรูเนนนะฮะเป็นหมู่บ้านที่เวลาใครหลายๆคนมาเนี่ยก็มักจะมาถ่ายรูปกับน้ำตกกันจะมีน้ำตกที่ชื่อว่าสตุตบาร์ตนะฮะก็เป็นน้ำตกที่สูงมากๆแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเลเทอร์บรูเนนนะฮะก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปว่าเอ้ยมันควรจะไปถ่ายรูปตรงจุดไหนบ้างนะเราไปดูว่าเฮ้ยหน้าที่มันเป็นหน้าก่อนซัมเมอร์แบบนี้แต่เป็นวันที่ฝนตกเนี่ยมันจะสวยไหมแต่เดินมาตอนนี้กำลังจะถึงตัวหมู่บ้านแล้วโหหมอกเหงือกอะไรอลังการมากอลังการงานสร้างมาก หรูหรามาก ตอนนี้เห็นน้ำตกข้างหน้าแล้วครับน้ำตกใหญ่มากทุกคนเขาบอกว่าตอนกลางคืนนี่น้ำตกนี้เปิดไฟเลยนะเห็นมีน้องเอามาให้ดูนะเหมือนคล้ายๆกับน้ำตกเพลิงของที่เราไปตอนไปอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบแดดไปส่องโดนแต่นี้เปิดไฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูรูปไปเจอแบบนี้ สวยประมาณนี้เลย ก่อนเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะมันเหมือนเป็นสถานีปลายทางของรถไฟแล้วเขามีรถไฟรุ่นแบบสมัยก่อนจอดอยู่ตรงนี้ด้วยนะน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนเป็นรถไฟเก่าๆแล้วก็ตรงนู้นก็มีรถสถานีรถไฟสีเหลืองอะไรเงี้ยแบบ สีเหลืองกำลังขึ้นสวยมากเลยค่ะแต่ว่าควักกล้องถ่ายให้คนดูไม่ทันอุ้ยสวยมากตัดกับสีเขียวที่เป็นภูเขาอ่ะ ใช่ดีมากเป็นฟิลคล้ายๆกับหมู่บ้านกรีนเดอะวอลแต่ว่าอันนี้ก็คือมีสถานีขึ้นไปด้านบนเป็นเบสที่สำหรับใครที่แบบเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยากจะไปเที่ยวเขาเหมือนกับเวลาเราพาไปกรีนเดอะวอลก็จะพาขึ้นกรีนเดอะวอลเฟียสใช่ไหมที่นี่สามารถขึ้นภูเขาที่ชื่อว่าโมเรนได้เป็นเบสกระเช้าของเขาก็อยู่บริเวณเมืองนี้เหมือนกันนะฮะแล้วความโกงของวันนี้คือข้างบนเป็นหิมะทุกคนคือมันไม่สามารถมีหิมะกับต้นไม้สีเขียวได้คือทุ่งหญ้ามันเป็นสีเขียวแต่ว่าข้างบนเป็นหิมะตกอะว่าบ่อ ตกแล้วตอนนี้ก็ฝนตกเลยด้วยค่ะ โอเคไปดูสิก่อนน้ำตกจะตกกับหิมะตกอันไหนตกก่อนกันนะฮะไปข้างหน้าน้ำตกอยู่ตรงนี้แล้วนี่ เนี่ยตกอยู่บนหลังคาบ้านเลยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ก่อนที่เราจะเดินไปดูน้ำตกกันใกล้ๆนะครับเรามาทำความรู้จักที่นี่กันครับนี่คือหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาที่หลายคนนะครับยกให้เป็นหนึ่งในหุบเขาที่สวยที่สุดในโลกเลยนะแล้วก็พอมาถึงจริงๆนะครับขนาดมีฝนตกมีหมอกแบบนี้นะครับก็ยังเอาความสวยไม่ลงเลยมันสวยมากๆเลยนะและคำว่าเลเทอร์บูเนนที่เป็นชื่อของหมู่บ้านเนี่ยนะครับแปลตรงตัวได้ประมาณว่าน้ำพุจำนวนมากครับซึ่งน่าจะตรงตามกับภูมิประเทศของที่นี่เลยเพราะทั้งหุบเขาแห่งนี้นะครับมีน้ำตกมากถึง72แห่งกระจายตัวอยู่ตามหน้าผาสูงชันรอบๆหมู่บ้านโดยตัวน้ำตกที่มีชื่อเสียงที่สุดคือStaffbad Fall ซึ่งมีความสูงเกือบ300เมตรแล้วก็เป็นหนึ่งในน้ำตกแบบตกอิสระที่สูงที่สุดของทวีปยุโรปเลยตัวร่องของหุบเขาแห่งนี้นะครับเป็นที่ตั้งของทั้งตัวหมู่บ้านที่เกิดจากการกัดเซาะของทานน้ำแข็งเมื่อหลายหมื่นปีก่อนครับทำให้เกิดลักษณะภูมิประเทศแบบหุบเขารูปตัวยูที่มีหน้าผาสูงเกือบตั้งฉากทั้งสองฝั่งเลยนะแม้ว่าตัวหมู่บ้านนี้นะครับจะมีประชากรเพียงไม่กี่พันคนนะแต่เป็นประตูสำคัญนะครับสำหรับไปเที่ยวแถบเทือกเขาแอลส์นะครับโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เดินทางไปยุงไฟยอร์ดเวงเงินชิลทอนหรือว่าเมอร์เรนครับจะใช้เมืองนี้นะครับเป็นเบสในการมาเติมเสบียงหรือพักในโรงแรมในเมืองนี้ที่ราคาเนี่ยไม่ค่อยสูงมากก่อนจะไปเที่ยวเมืองรอบๆที่ผมว่ามากันต่อครับว่ากันว่านะครับความสวยแบบเทพนิยายของตัวเลเทอร์บูเนนเนี่ยนะครับยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับ J.R.R. Tolkien สร้างดินแดน Riverdale ในนิยายเรื่อง The Lord of the Ring หลังจากที่เขานะครับเดินทางมาเยือนหุบเขานี้ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ด้วยนะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเพราะความสวยของเลเทอร์บูเนนไม่ได้เป็นแค่หมู่บ้านกลางหุบเขาธรรมดาครับแต่เป็นหนึ่งในภาพจำของสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่บนโปสการ์ดรูปภาพในหนังสือท่องเที่ยวและติดอยู่ในลิสต์สถานที่ในฝันของนักเดินทางจากทั่วโลกว่าอยากมาเที่ยวมากที่สุดด้วยนะ
คือจริงๆในตัวเมืองนี้นะครับนอกจากจะเป็นหมู่บ้านน่ารักเล็กๆนะฮะเป็นเส้นตรงเนี่ยให้มาเดินเล่นได้แล้วนะผมมองไปรอบๆก็รู้สึกว่ามันก็จะมีคาเฟ่มีร้านให้ช้อปปิ้งเสื้อผ้าแนวแบบว่าไฮกิ้งมีอะไรต่างๆให้ทำเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ เมืองนี้น่ารักนะไอเห็นน่ะคู่รักวัยรุ่นเนี่ยมาใช้ชีวิตมาอยู่มาแบบว่ามาเสพบรรยากาศความโรแมนติกที่นี่กันอย่างเงี้ยเยอะเลยโรงแรมเยอะมาก แล้วมันก็เป็นหมู่บ้านที่โคตรโรแมนติกอ่ะเพราะว่าสมมติเรานอนโรงแรมนี้ยกตัวอย่างนี้ก็ได้โรงแรมนี้โฮเทลชุดเส้นเนี่ยข้างๆโรงแรมมีบาร์แล้วข้างๆเป็นน้ำตกเลยไหลลงมาตลอดทั้งวันน่ะแล้วน้ำตกมันแบบดูแฟนตาซีมากมันไหลไม่ได้แรงแล้วก็แบบสู้แบบเหมือนน้ำตกลายที่เราพาไปวันแรกอันนี้ไม่ได้แบบน้ำตกแบบฉันมาแล้วนะรอบๆหมู่บ้านเนี่ยด้านบนภูเขาเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของพวกทานน้ำแข็งต่างๆน้ำที่ไหลลงมาก็คือจะไหลลงมาจากการละลายของทานน้ำแข็งนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปวิวพอยต์กันเรียกว่ามุมมหาชนแล้วกันนะฮะเวลามาตรงนี้นะฮะจะเป็นทางเดินเล็กๆลงไปเนี่ยน้ำตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเห็นไหมตรงเนี้ยมันจะมีป้ายให้เดินลงมาเราก็เดินลงมานะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไง ถึงแล้วค่ะเดินลงมาเรื่อยๆอย่างที่ไอบอกนะคะก็จะเจอจุดถ่ายรูปที่เป็นจุดที่เขาเช็คอินกันใครมาตรงนี้นะคะแล้วก็จะเห็นโบสถ์อันนี้คือสวยมาก ใช่ก็เป็นแบบเหมือนจุดวิวพอยท์ที่คุณจะได้เห็นทั้งหมู่บ้านด้วยโบสถ์ด้วยแล้วก็น้ำตกด้วย3อย่างเลย ได้ ไปจะไปถ่ายรูปนี้กันตัวทางลงไปที่เป็นน้ำตกอะทุกคนถ้ามีเวลาเยอะๆหน่อยอะผมว่ารอบๆหมู่บ้านก็ยังมีที่เดินอีกเยอะเลยนะไม่ได้มีแค่ตรงตัวจุดถ่ายรูปที่เราไปถ่ายนะสามารถเดินไปตรงโบสถ์ก็ได้หรือว่าเดินไปตรงน้ำตกก็ได้นะฮะแต่วันนี้ฝนมันตกอะทุกคน แต่ว่าข้างหลังนี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่าเป็นทางลงของทางที่จะไปถ่ายรูปเป็นวิวพอยต์ของตัวน้ำตกนะฮะเช็คกับน้องที่รู้จักมาเขาเคยมานอนโรงแรมนี้พอดีนะฮะเขาบอกว่าประมาณ 4-5,000 ก็นอนได้แล้วแต่ข้างๆเป็นวิวน้ำตกด้วยแล้วก็เห็นตอนกลางคืนเป็นแบบเปิดไฟเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอะดีมากเลยฝนตกคนก็ยังเยอะนะเนี่ย คนสู้ตายสิมาเที่ยวไง แบบ เมืองนี้น่ารักนะถ้ามีโอกาสก็คืออย่าลืมแวะมานะคะ ใช่ น่ารักเลยโรแมนติกเลิฟลี่คนสภาพวายอะไรอย่างเงี้ยร้านรวงเปิดไฟคนนั่งจิบนั่งชิลนอกร้านน่ารัก ใช่น่ารักมากบรรยากาศเป็นแบบหมู่บ้านเส้นตรงแค่นั้นเลยไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะฮะมีเท่านี้เลย ก็ระวัง วันใหม่นะฮะวันนี้เราพาทุกคนย้ายโซนเที่ยวกันแล้วนะครับเมื่อวานนี้เราอยู่ตรงจุงฟารีเจียนนะวันนี้เราพาทุกคนมายังเมืองที่ชื่อว่าเซอร์แมตนะฮะใครหลายๆคนเวลามาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็มักจะมาเช็คอินหมู่บ้านนี้กันเพราะว่าเป็นหมู่บ้านปลอดมลพิษที่สวยมากๆนะฮะ แต่ว่าใครนะครับที่ขับรถมาเที่ยวนะแนะนำว่าให้นอนที่เมืองแทสก่อนเพราะว่าค่าที่พักในเมืองนี้นะครับจะถูกกว่าเซอร์แมตพอสมควรแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยจากเมืองแทสเนี่ยนะครับเราสามารถนั่งรถไฟเข้าไปที่เซอร์แมตได้เลยตอนนี้ถึงสถานีรถไฟและ Tash Matterhorn Terminal นะก็จะเป็นรถไฟที่จะพาเราเข้าไปเที่ยวกันสาเหตุที่ต้องนั่งรถไฟเข้าไปนะครับก็เพราะว่าในตัวเมืองเซอร์แมตเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้รถยนต์ทั่วไปขับเข้าไปนะครับเนื่องจากต้องการรักษาคุณภาพอากาศแล้วก็ลดมลพิษใครที่จะใช้รถในเมืองนี้ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นคนในพื้นที่และก็จะต้องเป็นรถไฟฟ้าเท่านั้นด้วยนะ
ระยะทางนะครับในการเข้าไปตัวเมืองนะฮะเซอร์แมตนะจากสถานีแทชตรงนี้นะใช้ระยะเวลาประมาณแค่7นาทีก็จะมาซื้อตั๋วตรงบริเวณด้านหลังเราตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปเที่ยวในเมืองกันซึ่งถ้าเป็นคนขับรถมาเที่ยวแบบปกตินะไม่ได้มากับแก๊ง Ice Bank Diary แบบพวกเราอย่างนี้นะครับสามารถไปจอดรถหรือเอารถนะฮะขึ้นบนรถไฟแล้วเข้ามาในเมืองนะครับก็คือที่การเดินทางมันจะมีหลากหลายมากด้วยความที่ข้อจำกัดนะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแต่มันทำให้เมืองนี้นะครับเป็นเมืองที่อากาศจะบริสุทธิ์มากๆทุกคน ใช่เขาว่ากันว่าใครมาเมืองเนี้ยไม่ทำอะไรแค่มาหายใจเล่นๆก็คุ้มแล้ว ใช่เพราะว่าอากาศมันแบบไร้มลพิษมากๆเลยทุกคนแล้ววันนี้นะพิเศษมากๆเราไม่ได้พาไปแค่เซอร์แมตไม่ได้พาไปดูแค่มัตเตอร์ฮอร์นเท่านั้นเราจะพาทุกคนนั่งรถไฟนะฮะกรอนอแกตนะฮะขึ้นไปดูวิวนะฮะมัตเตอร์ฮอร์นซึ่งวันนี้ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือเปล่านะก็ต้องไปลุ้นกันนะฮะพร้อมๆกันกับพวกเราจากสถานีนี้นะฮะราคาจะประมาณ17สวิตฟรังนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีรอบห่างกันประมาณ20นาทีอาจจะต้องดูตารางมาล่วงหน้าเพราะไม่งั้นถ้าเกิดพลาดรอบที่มันใกล้ๆกับเวลาที่คุณมาอาจจะต้องเสียเวลานิดนึงในการรอ นี่นะคะทุกคนบัตรเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันปึ้งสแกนง่ายมากไปเลยข้างล่างอากาศดีมากแต่เดี๋ยวข้างบนอาจจะต้องลุ้นอย่างที่บอกไปลมดีอากาศดีชิลมาก พี่แบงค์จุ๊บพี่ไอ้จุ๊บไม่ทำปากจุ๊บ พอลงมาจากสถานีทุกคนหิมะลงอ่ะอุ้ยแบบคุ้มมากเลยแบบแบงค์รอบนี้ว่าไอ้คุ้มละ ลงมาตรงตัวเมืองเซอร์แมตเนี่ยคือแบบหิมะโปรยปลายอ่ะแต่ข้อเสียอาจจะแบบฟ้าอาจจะปิดมากขึ้นนะแต่แบบตอนนี้หิมะแบบตกตอนแบบต้นซัมเมอร์ทุกคนนี่มันฤดูอะไรแล้วทุกอย่างตอนนี้มีทั้งขาวทั้งเขียวทั้งดอกไม้ คือมีครบทุกอย่างคือบางทีเวลาเราไปเที่ยวเมืองที่แบบเขามีหลาย ๆ ฤดูเนี่ยเราก็อาจจะต้องเลือกนะว่าแบบอยากได้แบบเขียวๆหรืออยากได้ใบไม้เป็นสีหรืออยากได้หิมะอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่อันนี้เราได้ครบเลยโอ้โหดีมากเลย โอ้ยดูดิ แล้วพอเราลงมานะทุกคนนอกจากเรื่องหิมะตกใช่ป่ะเล่าให้ฟังอย่างที่ผมบอกนะว่าเมืองนี้เนี่ยเขาจะไม่ใช้รถยนต์กันใช่ไหมพอไม่ใช้รถยนต์เนี่ยตัวโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาจะมีรถคล้ายๆรถกระป๋อบ้านเรา แต่ว่าจะเป็นแบบปิดนะเขาก็จะมาขนกระเป๋าเดินทางของเราไปยังโรงแรมด้วยรถของเขาหรือแบบถ้าเกิดใครอยากได้แท็กซี่ก็อาจจะเป็นรถไฟฟ้าเล็กๆแบบนี้นะฮะแต่จริงๆหมู่บ้านไม่ได้ใหญ่มากไม่จำเป็นต้องใช้รถในการเดินทางในนี้นะก็สามารถเดินเที่ยวได้เลยถึงแม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขานะครับแต่ที่นี่คือเรียกว่าเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาที่มีทั้งแบรนด์เนมมีร้านช้อปปิ้งมีคาเฟ่อะไรต่างๆเยอะมากๆเดี๋ยวอันดับแรกหาของกินที่เมืองนี้ก่อนไป เซอร์แมตเนี่ยนะครับคือหมู่บ้านเล็กๆกลางหุบเขาในรัฐวาเลทางตอนใต้ของประเทศครับตั้งอยู่ใกล้กับประเทศอิตาลีนะแล้วก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนี้เลยเพราะเป็นหมู่บ้านหลักของจุดชมยอดเขามาเตอร์ฮอร์นภูเขาทรงพีระมิดที่โด่งดังมากๆซึ่งในเมื่อก่อนเนี่ยนะครับปรากฏตัวอยู่บนหน้ากล่องช็อกโกแลตทับเบิลโลนด้วยนะตัวหมู่บ้านแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ความสูงประมาณ 1,620 เมตรจากระดับน้ำทะเลครับแล้วก็ถูกล้อมรอบด้วยยอดเขาที่สูงกว่า 4,000 เมตรมากถึง 30 ยอดรอบตัวเลยนะทำให้ที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่เล่นสกีแล้วก็เดินไฮกิ้งที่ดีที่สุดของเทือกเขาแอลป์ในยุโรปเลยซึ่งสิ่งที่พิเศษมากๆแล้วพวกเรามาถึงก็คือชอบกันมากๆก็คืออากาศครับอากาศที่นี่จะบริสุทธิ์แล้วก็สดชื่นมากๆเพราะที่เซอร์แมตเนี่ยเป็นเมืองปลอดรถยนต์ส่วนบุคคลครับนักท่องเที่ยวแบบเราเนี่ยนะต้องจอดรถไว้ที่เมืองแทชแล้วก็นั่งรถไฟเข้ามาในตัวหมู่บ้านครับทำให้อากาศที่นี่นะครับสะอาดเงียบสงบและก็ยังคงเสน่ห์แบบหมู่บ้านแอลป์ดั้งเดิมเอาไว้ได้อย่างดีมากๆเลยแม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีประชากรเพียงไม่กี่พันคนแต่เซอร์แมตนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวหลายล้านคนต่อปีเลยนะแล้วก็ถูกจัดให้เป็นหนึ่งในเมืองภูเขาที่สวยที่สุดในโลกใบนี้อย่างต่อเนื่องเลยรถไฟที่ผมบอกนะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยทางขึ้นนะครับชื่อว่ากรอนอแกตนะฮะราคาค่าขึ้นนะไปกลับ132สวิตฟรังนะฮะเราก็ได้ตั๋วปุ๊บเราก็จะมาตึดเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับก็แนะนำว่าถ้าเราได้รอบเวลาของเรามาแล้วว่าเราน่าจะขึ้นรอบนี้เงี้ยให้รีบเข้าไปมันจะได้ที่นั่งดีๆเพราะว่ารถไฟระหว่างทางเนี่ยมันจะวิวสวยตลอด2ข้างทางเลยและที่สำคัญต้องนั่งฝั่งขวาด้วยนะครับฝั่งขวาเนี่ยจะวิวสวยกว่าไปเดี๋ยวเข้าไปกันเราขึ้นมาด้านบนแล้วทุกคนตอนแรกที่บอกว่าเฮ้ยมาลุ้นกันว่ามันจะเปิดไหมใช่ปะเฮ้ยทริปนี้โชคดีมากไปทุกเขาคือแบบเปิดทุกที่เลยแล้วตอนนี้ข้างหลังสวยมาก ได้เห็นแล้วค่ะรอบนี้มาคือสะใจไอ้มากคือรอบที่แล้วเราไม่ได้เก็บใช่ไหมคะรอบนี้ตั้งใจมาเก็บแล้วฟ้าเขาเปิดให้เราโชคดีสุดๆ ไปบ้า
ตัวรถไฟที่พวกเราพาทุกคนนั่งขึ้นมากันวันนี้นะครับคือรถไฟสีแดงที่เราอยากมาที่สุดในทริปนี้เลยนะรถไฟฟันเฟืองสายประวัติศาสตร์ที่เชื่อมหมู่บ้านเซอร์แมทกับจุดชมวิวกลอากาศได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในจุดชมวิวมาเทฮอนที่สวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยรถไฟสายนี้นะครับเปิดให้บริการครั้งแรกตั้งแต่ปี 1898 เลยนะแล้วก็ถือเป็นรถไฟฟันเฟืองพลังงานไฟฟ้าสายแรกของสวิตเซอร์แลนด์ด้วยรวมถึงเป็นหนึ่งในรถไฟภูเขาที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรปที่ยังเปิดใช้งานมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับโดยเส้นทางนะครับจะมีระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตรไต่ระดับความสูงจากหมู่บ้านเซอร์แมทที่ 1,600 เมตรไปจนถึงสถานีกลอากาศที่มีความสูง 3,089 เมตรใช้ระยะเวลาเดินทางนะครับประมาณ 33 นาทีโดยระหว่างทางรถไฟนะครับเราจะได้ผ่านทุ่งหญ้าอัลไพน์ป่าสนทะเลสาบและวิวของยอดเขาสูงกว่า 4,000 เมตรได้ถึง 29 ยอดแบบสุดอลังการตลอดทางก่อนเราจะไปถึงจุดชมวิวด้านบนกันครับขึ้นมาถึงข้างบนสถานีกรอแก่นแล้วครับและไม่น่าเชื่อนะครับผมเรามากับดวงสุดๆไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะ ฟ้าเปิดแบบสุดๆไปเลยไม่มีอะไรบางเลยนะฮะเห็นเต็มเป็นฤดูที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยทุกคนอากาศดีนะเดือนเมษาพฤษภาประมาณนี้นะฮะหิมะก็วันนี้ยังฟูๆอยู่เลยอะทุกคนสุดลูกหูลูกตาทุกทิศทุกทางไม่รู้จะอธิบายคำว่าสวยของที่นี่ยังไงแบบยังคงพูดคำเดิมสวยโคตรโกงเป็นประเทศที่ขี้โกงในเรื่องความสวยมากๆและแน่นอนทุกคนเวลาขึ้นมาที่แมทเทอร์ฮอร์นมักจะเอาช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่งมาด้วยเราก็เลยไม่ได้ค่อยได้เตรียมตัวมาเลย เราไม่ได้เตรียมตัวมาไม่ได้ตั้งใจมานะฮะแต่ช็อกโกแลตของเราพิเศษมากทุกคนเป็นทับเบิลโลนที่เขียนชื่อได้ด้วย Ice Bank Diary เดี๋ยวไปถ่ายคู่กับของจริงข้างหลังดีกว่าอุ้ยสวยมากเลยทุกคนบ้าบอมากแมทเทอร์ฮอร์นที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้สวยไหมสวยมากเลยเนาะนี่คือหนึ่งในภูเขาที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกครับตั้งอยู่บนพรมแดนระหว่างประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อิตาลียอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยมีความสูงถึง 4,478 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็โดดเด่นด้วยรูปทรงคล้ายพีระมิด4ด้านที่แทบจะสมมาตรคำว่าสมมาตรคือยังไงก็คือมองจากจุดไหนเมืองไหนเราก็จะเห็นภูเขานี้นะครับหน้าตาคล้ายๆเดิมตลอดจนที่นี่นะครับกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์และก็เป็นหนึ่งในภูเขานะครับที่ถูกถ่ายภาพมากที่สุดในโลกจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกด้วยนะและสิ่งที่ทำให้บนนี้นะครับโด่งดังคือจากจุดชมวิวที่เรากำลังยืนอยู่นี่แหละครับที่ระดับความสูงถึง 3,883 เมตรสามารถมองเห็นยอดแมทเทอร์ฮอร์นได้แบบเต็มๆโดยไม่มีภูเขาลูกอื่นมาบังเลยรวมถึงยังมองเห็นทานน้ำแข็งกรอเนอร์กราเซียซึ่งเป็นทานน้ำแข็งขนาดใหญ่เป็นระดับต้นๆของเทือกเขาแอลป์ด้วยหากอากาศดีๆนะครับเขาว่ากันว่าถ้าขึ้นมาบนนี้สามารถมองเห็นทานน้ำแข็งรอบๆได้มากถึง38แห่งจากจุดชมวิวกลอากาศนี่เลยนะพอเราถ่ายข้างล่างจนหนำใจแล้วใช่ไหมทุกคนเราเดินขึ้นมาเรื่อยๆข้างบนสะพานที่มันค่อมตัวรางรถไฟอยู่อะทุกคนก็จะเป็นทางเดินไปยังหอดูดาวนะฮะวันนี้นะฮะคล้ายๆกับตรงจุดสฟิงค์ของจุงฟานะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีโรงแรมด้วยใครมีงบเยอะๆหน่อยก็ไม่ต้องนั่งรถไฟขึ้นลงๆอ่ะนอนวันนี้ไปเลยสัก5 คืนซึ่งห้องตรงนี้นะครับตามราคาประมาณ 12,000 บาทถึง 25,000 บาท อุ้ย ก็โอเคนะถ้าเหมือนกับเราไปแบบฟูจิอ่ะก็วิวฟูจิก็ราคาประมาณเนี้ยสตาร์ท10,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะใช่เหมือนไปฟูจิไปแคนาดาไปอเมริกาก็ประมาณนี้ใช่ก็มานอนตรงนี้สบตามัทเทอร์ฮอร์นทุกวันได้เลยถ้าเกิดใครกลัวแบบดวงไม่ดีเหมือนไอซ์กับแบงค์อะนะก็อาจจะต้องมานอนวันนี้นิดนึงนะคะเพราะเราพกดวงมาเยอะมากใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดนอนแล้วไม่เห็นยอดเขานะคะจะบอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจทำไมซ้ายขวาของคุณเนี่ยจะลายล้อมไปด้วยภูเขาที่สวยฤดูที่เขียวก็เขียวสวยฤดูที่หิมะปกคลุมก็ขาวสวยอย่างตรงนี้เลยใช่คือแบบภูเขาคือเอาจริงๆถ้าไอ้นะก็คือแบบไม่ได้มีความรู้เรื่องยอดเขานู้นยอดเขานี้แต่ขึ้นมาเขาไหนก็ได้สวยทุกรูปถ่ายทุกรูปขึ้นมาบนแพลตฟอร์มที่อยู่เหนือรางรถไฟเราจะได้เห็นรถรางอันเก่าที่แบบว่า
เขาใช้ขึ้นลงสมัยก่อนที่จะมีตัวกรองอากาศอันนี้นะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนจะมีรถไฟที่ชื่อว่าโกลเด้นอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ละ ไฟก็เป็นสีทองเลย เป็นสีทองเลยปัจจุบันเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะแล้วก็ขึ้นมาก็ชมวิวสองข้างทางเหมือนกัน คุณดูคะเนี่ยยืน หิมะ คุย ต แป๊ ก บ อีก เดียว เมื่อกี้ก็ยังหิมะค่ะ แต่ตอนนี้หิมะหล่นอีกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้รถไฟที่เราจะนั่งกลับลงไปขบวนนี้มาแล้ว ใครที่มาก็แนะนำว่าใช้เวลาเยอะๆได้เลยเพราะเขามีรอบรถไฟเยอะพอสมควรนะก็แบบใช้เวลาอยู่บนนี้แล้วก็รอรอบรถไฟรอบถัดไปที่คุณพร้อมที่จะลงได้เลยนะฮะแล้วก็พอเราลงรถไฟมานะทุกคนแนะนำว่ายังไม่ต้องลงไปถึงเซอร์แมทเลยนะให้แวะสถานีที่ชื่อว่าโลเทนโบเดนนะฮะอันนี้เป็นสถานีที่จะเป็นที่ตั้งของทะเลสาบแล้วตรงนี้นะครับเขาจะมีป้ายบอกเลยนะว่าเป็นจุดสตาร์ทของ The Highest Sled Run in the Alps ก็คือเป็นจุดที่แบบขึ้นมาด้านบนเล่นสกีเนี่ยสูงที่สุดในเทือกเขาแอลป์เลยตรงนั้นก็จะมีเป็นเหมือนสกีลิฟต์ขึ้นมาด้วยนะเหมือนเห็นไม่แน่ใจเป็นสกีลิฟต์หรือว่าเป็นตัวกระเช้าขึ้นมาราคา23สวิตฟังลองดูเป็นออปชันนะแต่ผมว่าถ้างบถึงไหนๆมาแล้วกองอากาศก็ดีทุกคนดีมาก แม่ยืนถ่ายพ่อตรงนี้ข้างๆ เป็นยอดเขาที่แบบเปิดเลยดิ ใช่ มันก็เป็นวิวยอดเขาตลอดทางนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จริงๆ ถ้ามาแล้วดูร้อนเนี่ยก็คือจะเป็นทะเลสาบที่เป็นวิวเขามัทเทอร์ฮอร์นสะท้อนลงไป ไปดูกันซิใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสถานีนี้นะ เข้ามาในสถานีนี้นะทุกคนมุมแรกที่ผมแนะนำว่าให้ไปถ่ายก่อนที่คนจะเยอะนะฮะคือมุมก้อนหินเราจะเห็นมัทเทอร์ฮอร์นเป็นฉากหลังแล้วก็จะมีก้อนหินก้อนหนึ่งที่เราจะแบบขึ้นไปยืนได้แบบวิวใกล้ๆเลยเหมือนตัวเราอยู่ติดกับมัทเทอร์ฮอร์นเลยเพราะว่าไอ้หินก้อนนี้มันจะยกขึ้นมาก็แนะนำว่าไปถ่ายตรงนี้ก่อนถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยเดินไปต่อตรงนี้จะมีจุดหลายจุดเลย ฝั่งนี้จะมีอัลไพน์การ์เด้นนะถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าซัมเมอร์เนี่ยก็จะไปเดินเล่นกันได้ จะมีดอกไม้ดอกอะไรขึ้นนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะเดินลงไปตรงบริเวณทะเลสาบเดินไปประมาณ6 นาที แต่เขาบอกว่าเป็นทะเลสาบน้ำแข็งแล้วแต่ไปดูกันไหนๆก็มาแล้วมาเดินลงไปกัน ทุกคนค่ะข้างหน้าของไอซ์นะคะที่เห็นคือทะเลสาบ แต่วันนี้อย่างที่บอกไปนะว่าหิมะตกอากาศหนาวแบบไม่คาดคิด ทะเลสาบเป็นน้ำแข็ง จริงๆตรงนี้นะคะ เป็นทะเลสาบที่เวลาแดดลงแสงลงเนี่ยจะสะท้อนยอดมัทเทอร์ฮอร์นอะลงทะเลสาบเลยแล้วมีคนเดินไปไกลกว่าเรามาก โอ้โหตรงนั้นเป็นแบบคนเหลือตัวเท่ามดเลยอะ ไหนทะเลสาบภาพรวมไหนทะเลสาบเพราะว่าทะเลสาบกับพื้นดินตอนนี้ดูไม่ออกแล้ว เพราะว่าหิมะปกคลุมเต็มไปหมด แต่คนไทยหรือว่าคนอย่างผมนะผมว่าถ้าไม่มีทะเลสาบมีหิมะก็ทดแทนกันได้อยู่ฟูลฟิลได้อยู่น่ารักอะตรงนี้เก้าอี้นั่งด้วยมีคนมาปั้นตุ๊กตาหิมะไว้ตรง แต่ นี้ ว่าหิมะกำลังละลายแล้วค่ะอะไร ญี่ปุ่นไงที่บอกว่า ทำไมนะ ที่เขาห้ามวางหินไง คือน้องบอกว่าตอนที่ผมพูดในคลิปญี่ปุ่นว่าแบบห้ามวางหินซ้อนกันตามธรรมชาติใช่ไหมคือจริงๆอ่ะมันมีหลายเหตุผล พอดีผมนึกขึ้นได้แล้วว่าโอเคเหตุผลมันคือ มันจะทำให้ธรรมชาติตรงนั้นมันดูไม่ธรรมชาติอ่ะนึกออกไหมมันไม่ใช่เดินไปแล้วอยู่ดีๆมีหินที่มนุษย์ตั้งเองตั้งแบบด้วยตัวเองไม่ได้เป็นธรรมชาติทำขึ้นมาอะไรเงี้ยบางทีมันจะทำให้ตรงนั้นดูไม่สวยและประเด็นที่สองคือมันมีผลทางชีวภาพด้วย สมมุติตรงนั้นมันมีสัตว์ที่เป็นสัตว์เล็กๆ ที่ใช้หินในการเป็นที่อยู่อาศัยอ่ะบางทีเขาถูกก้อนหินพวกนี้ย้ายออกไปเนี่ยอาจจะมีผลกระทบได้ด้วยเขาเรียกอะไรไปเที่ยวแบบไม่ต้องเอาอะไรทิ้งร่องรอยไว้นอกจากฟุตปรินท์ของตัวเองอ่ะดีที่สุดครับตัวอะไรฮะตัวอะไรฮะ นั่นไงเดินอยู่นั่นตัวอะไรวะหายากมากเลยนะ ไหนนะไหนอ่ะอย่างที่ผมเล่านี่แหละน้องพี่ของเราตอนเนี้ยคือเขาเห็นสัตว์ใช่ปะที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันจะอาจจะดูเคว้งคว้างเหมือนไม่มีสัตว์อะไรจริงๆมันอาจจะมีสัตว์เล็กๆอย่างที่ผมบอกเขาใช้ไว้เป็นบ้านของเขาใช้ไว้เป็นที่อยู่อาศัยของเขาอะไรเงี้ยใครเคยดูเรื่องฮอปเปอร์น่าจะนึกภาพออกที่แบบว่าในเรื่องคือไปย้ายของย้ายทะเลสาบที่อยู่ของเขาแล้วก็สุดท้ายสัตว์มันอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย
หลังจากเรานั่งรถไฟนะฮะกองอากาศนะฮะมาลงที่สถานีเดิมนะครับแล้วก็แนะนำนะว่าทุกคนก็อยากจะเดินเล่นในเมืองบ้างใช่ไหมในตัวเมืองเนี่ยเขาไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็จะมีจุดหลายจุดที่น่าไปเช็คอินนะเริ่มต้นจุดแรกเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปในตัวหมู่บ้านเซอร์แมทก่อนเขาจะมีร้านรวงช้อปปิ้งอะไรต่างๆนะฮะจะถ่ายให้ดูนะว่าแบบมันน่ารักมากๆเลยทุกคนจริงๆตัวหมู่บ้านเซอร์แมทนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะเดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนเดินเข้าไปในใจกลางหมู่บ้านนี้กันระหว่าง2ข้างทางนะครับก็จะมีร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็บรรยากาศที่น่ารักมากๆแต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือที่เซอร์แมทเนี่ยไม่ได้เป็นร้านค้าท่องเที่ยวทั่วๆไปนะคือเดินไปเดินมาเนี่ยเจอร้านระดับไฮเอ็นด์แบบเต็มไปหมดเลยทุกคนนาฬิกาหรูก็มีร้านโลเล็กก็มีแบบหรูมากๆเนี่ยดูมีทุกอย่างนะตั้งแต่แมคโดนัลด์ยันโรเล็กตั้งอยู่ข้างกันเลยและอีกอย่างที่พวกเราชอบนะครับก็คือสถาปัตยกรรมของตัวเซอร์แมทครับอาคารแทบทั้งเมืองนะยังคงใช้ไม้เป็นวัสดุหลักและก็ส่วนใหญ่นะครับใช้เป็นไม้สีเข้มด้วยทำให้บรรยากาศในนี้นะครับจะดูแบบคลาสสิกแล้วก็มีเสน่ห์มากๆเดินมาจนสุดเลยนะฮะ ค่ะ จากสถานีรถไฟนะแล้วก็มาตรงบริเวณที่เป็นโบสถ์ที่ตั้งอยู่กลางเมืองเป็นโบสถ์โปรเตสแตนต์ที่ตั้งอยู่กลางเมืองนะตรงนี้ก็คือมาถ่ายรูปได้นะวิวสวยมากแล้วก็ตัวโบสถ์ก็สวยด้วย แต่ตรงเนี้ยจะมีจุดที่จะไปถ่ายรูปกับมาเตอร์ฮอร์นได้วิวสวยๆนะฮะเดินตามกันไป จุดสังเกตง่ายๆนะมันจะมีเป็นเหมือนตัวเนี้ยอยู่ข้างหน้าเป็นน้ำตก เราเจออยู่บนเขาอะค่ะ ตัวที่เราเจออยู่บนเขาอะอยู่ข้างหน้า ทำไมตัวนี้หัวเงาจังเอาอีก ตอนนั้นโดนรูปบ่อยเหรอ หรือตัวนี้โดนรูปอ่ะ เงินไหลมาเทมาแบบ เออ น้ำ เมื่ เนี่ อย กี้เห็นเด็กๆฝรั่งนะอ้าปากรอเอาน้ำรออยู่ตรงนี้เด็กฝรั่งนี่เขาเฮลจริง ก่อนที่เราจะไปตรงจุดถ่ายรูปนะมันจะผ่านเป็นเหมือนกับที่ชิลที่สุดในเซอร์แมทแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้แล้วก็จะเงียบๆนะตรงนี้มีคนนั่งอยู่แล้ว2 คน จะเป็นเก้าอี้แบบว่านั่งแล้วก็กึ่งนอนเนี่ยดูวิวมัตเตอร์ฮอร์นถ้าคุณแบบมาแล้วมีเวลาเยอะๆอะสามารถมานอนตรงนี้ได้เลย แล้วก็ดูวิวไปเลย เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูว่าทำยังไงนะ ๆโคตรสบายเลยเร็วดิ This one is better Thank you so much เขาบอกว่าตรงนี้ดีไปตรงนี้ thank you ลุกไปพอดี แล้วจริงด้วยอ่ะตรงที่เขานอนอ่ะ แนะนำตัวนี้นะคะตัวข้างๆริมน้ำนอนฟรีนะจ๊ะอุ๊ยแบงค์มาดิแล้วถ่ายให้คุณดู นี่ที่ผมบอกใช่ไหมคือมันเป็นที่นั่งที่สร้างมาเพื่อสำหรับ2 คนเป็นคู่รักเป็นแฟนกันนี่คือจะเหมาะมากสามารถนอนคว่ำก็ได้ นอนคว่ำดิเธอนอนคว่ำดิ โอ้โหเก้าอี้อยากซื้อเอาไว้ที่บ้านเลย แล้วไปดูนะว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่วิวเป็นยังไงตอนนี้ ฟรีและสบายมาก โหสุดยอดมันเกินคำว่าแบบที่สุดของที่สุด ตรงนี้คือสุดยอดไปดู Morning comes with the early summer light. Curtains sway gently by the window, and you're sleeping. มาแล้วครับจุดนี้นะฮะจากที่ผมบอกนะว่าเราเจอโบสถ์ปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายตามทางมานะฮะใน Google Map เนี่ยจะมีชื่อนะฮะตรงนี้จะเป็นสะพานที่ชื่อว่า Kirchbergen นะฮะขึ้นชื่อตรงนี้ดีกว่าเผื่อผมออกเสียงไม่ถูกนะด้านหลังตรงนี้จะเป็นวิวมัตเตอร์ฮอร์นที่แบบคลีนแล้วก็ได้ฟิลของตัวหมู่บ้านแบบเต็มๆด้วยเพราะว่า2ข้างทางเขาจะเป็นเหมือนกับเรียกว่าเป็นบ้านไม้ๆของสไตล์แบบสวีทเขาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถ่ายไปก็จะเห็นวิวมัตเตอร์ฮอร์นแบบคลีนแล้วก็จะมีจุดนำสายตาเป็นแม่น้ำตรงนี้นะฮะตรงยาวไปถึงสุดมัตเตอร์ฮอลเลยสวยมากทุกคน รู้สึกว่าทริปนี้มันแบบมันสมกับที่ได้มาอีกครั้งแล้วก็แบบสมใจที่แบบตั้งใจจะมาเก็บมาราธอนไอ้พูดทุกครั้งเลยว่าแบบมันดีจริงๆดีมากดีแบบดีที่สุดเลยนะคะใครที่ไม่ได้เคยมานะแล้วอยากมานะแนะนำไม่ต้องคิดเยอะมาเลยไม่ว่าคุณจะมาเองหรือมากับทัวร์หรือมากับอะไรก็แล้วแต่แนะนำว่าให้มาสวยจริง Long for those quiet days when the hours drift away. Petals fall on the window pane as the clouds above. แล้วจะบอกทุกคนนะฮะว่าไฮไลท์ของหมู่บ้านเซอร์แมทนะฮะ
คือวิวตอนกลางคืนเพราะทั้งหมู่บ้านจะเปิดไฟและแมทเทอร์ฮอลล์ของเราด้านหลังก็จะถูกแสงอาทิตย์สุดท้ายของวันนั้นส่องจนเรืองแสงขึ้นมาเป็นสีส้มทุกคนลาวันนี้ฮะเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อไปดูวิวสวยๆกันไปบ๊ายบาย วันใหม่ในสวิตเซอร์แลนด์ครับผมเมื่อวานเราพาทุกคนไปเที่ยวเมืองทาชนะฮะแล้วก็เข้าไปเซอร์แมตนะโรงแรมเมื่อวานเนี้ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเป็นโรงแรมที่เราแนะนำแล้วก็พอได้นอนจริงๆแล้วรู้สึกว่านอนสบายมากๆก็แนะนำทุกคนนะฮะให้ไปนอนที่โรงแรมเดียวกับพวกเรานะแล้วก็ที่สำคัญห้องน้ำก็กว้างด้วยมีระเบียงนะครับที่ตื่นเช้ามาเนี่ยเห็นวิวเป็นภูเขาต่างๆที่ล้อมรอบเมืองสวยมากๆข้างบนเป็นหิมะหมดเลยทุกคนส่วนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วครับเราจะค่อยๆนะครับขับรถย้อนขึ้นไปทางเหนือครับผ่านเมืองสำคัญหลายเมืองของสวิตเซอร์แลนด์เลยโดยจุดแรกที่เราจะไปแวะกันนะครับคือเมืองมองเทรอครับจากนั้นก็จะไปต่อที่เวเว่แล้วก็โลซานแล้วก็ไปปิดท้ายกันที่กรุงเบิร์นเมืองหลวงของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เรียกว่าวันนี้นะครับจะเป็นการเที่ยวที่ครบเลยนะทั้งปราสาททะเลสาบเมืองสวยแล้วก็เมืองหลวงของประเทศนี้ครับและตอนนี้เรามาถึงที่เที่ยวจุดแรกแล้วครับ โอ้ตอนนี้คือลงมาข้างล่างปราสาทเลยนะคะปราสาทคือแบบใหญ่โตอลังการมากเลยนะพร้อมกับเล็กโอ้โห ปราสาทที่อยู่ด้านหลังของเราตอนนี้นะครับชื่อว่าชาโตเดอชิยงครับหรือชิรงแคสเซิลครับเป็นปราสาทเก่าแก่นะที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเลอมองหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อเลคเจนีวาครับตัวทะเลสาบแห่งนี้นะครับจะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปตะวันตกเลยนะและก็อยู่ใกล้กับเมืองมองเทรอมากๆจริงๆนะครับถ้าเราขับรถต่อไปอีกไม่ไกลนะก็จะเข้าสู่โซนที่ได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสมากขึ้นแล้วทั้งภาษาวัฒนธรรมรวมถึงชื่อเมืองต่างๆเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตรอบๆนะครับก็จะเห็นว่าเริ่มกลายเป็นภาษาฝรั่งเศสทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนเดินเที่ยวรอบๆปราสาทกันก่อนครับ ความเลิศของตรงนี้คือไม่ใช่ภาษาแต่สำหรับไอชอบน้ำเป็นคนชอบน้ำมากค่ะแล้วน้ำอ่ะเป็นแบบสีเทอร์ควอยซ์อ่ะทุกคนสีเขียวเทอร์ควอยซ์อ่ะ ทะเลสาบชื่อว่าลาคเลอมองนะฮะก็คือเป็นทะเลสาบที่ใหญ่เลยแหละถ้าเทียบกันก็ขนาดน่าจะไซส์ประมาณแบบทะเลสาบทูนทะเลสาบเบรนส์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่วันนี้เนี่ยแดดออกพอดีก็เลยแบบโหน้ำใสโคตรเลยทุกคนแล้ววิวรอบๆก็จะเป็นภูเขาหมดเลยแบบเป็นภูเขาที่ด้านบนยังมีหิมะอยู่นะฮะมาเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงจุดแรกฮะเป็นสะพานไม้ยื่นลงไปในทะเลสาบนะฮะตรงสะพานเมื่อกี้ที่ไอ้กับแบงค์ถ่ายรูปกันนะก็จะเป็นสะพานที่ถ่ายรูปเนี่ยแล้วก็ยิงออกมาจะเห็นเลคเห็นภูเขาเห็นต้นไม้ทั้งหมดใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสะพานมุมนั้นถ่ายยิงเข้ามาปราสาทจะเป็นยังไงหูยิ่งเดินมาใกล้ตรงนี้ยิ่งสวยค่ะสวยแบบสวยมากๆเลยคือตรงสะพานตรงนั้นอะเราว่าเรามองตาลงไปในน้ำอะระดับแบบสายตาคือสวยมากแล้วแต่ตรงเนี้ยคุณพ่อคนดูขาแสงตกกระทบสวยมาก ตอนแรกคิดว่าเป็นทะเลสาบธรรมดาพอมาถึงโอ้โหทะเลสาบแบบสวยมากทุกคนแล้วมันให้ฟีลแบบเหมือนเราย้ายประเทศอ่ะ และถ้าใครมาที่นี่นะคะไอ้ขอแนะนำขอย้ำอีกรอบนะคะ มาตรงจุดนี้ด้วยนะ สวยมากจริงๆ คือจุดเนี้ยเป็นจุดที่ไอ้ชอบมากเลยอ่ะแล้วก็มองไปใช่ไหมเห็นห่านเห็นนกเห็นเรือใบ คือตรงนี้มันสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะสวยแบบสวยมากๆเลยอะค่ะ แนะนำนะคะว่ามาตรงนี้ด้วยนะ ตัวทะเลสาบลาเลอมองเนี่ยนะครับก็อย่างที่ผมเล่าไปว่ามันใหญ่มากๆใช่ไหมแล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวกันแบบฮอปไปตามจุดต่างๆแล้วก็เมืองต่างๆที่อยู่รอบทะเลสาบอันนี้นะฮะเมืองเมื่อกี้ที่เราพาไปแวะเนี่ยตรงจุดนั้นจะเรียกว่าเป็นมองเทรอนะฮะถัดมาอีกนิดเดียวประมาณ 15-20 นาทีนะฮะก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเวเว่นะฮะอันนี้ก็เป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลสาบแห่งนี้เหมือนกันแต่ว่าถัดมาอีกนิดนึงแล้วเมืองเนี่ยก็จะเป็นเมืองที่น่ารักนะฮะแล้วก็ฟาสาดต่างๆจะเป็นสไตล์แบบฝรั่งเศสน่ารักมากเลยนะฮะเมืองนี้เขาบอกว่าเป็นเมืองอู
อู่ข้าวอู่น้ำของอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับของกินนะฮะเขาก็เลยมีแลนด์มาร์คอยู่อย่างหนึ่งที่เวลาคนมาที่เมืองนี้หรือมาใกล้ๆเมืองนี้เนี่ยก็จะมาถ่ายรูปกันนะฮะเป็นซ่อมที่ปักอยู่กลางทะเลสาบเลยตามหาซ่อมก่อน ซ่อมอยู่ตรงนู้นไปดูซ่อมกัน ไป หลายคนนะครับอาจจะคิดว่ามันเป็นงานศิลปะธรรมดาแต่จริงๆแล้วนะครับซ่อมมันนี้ที่สูงกว่า 8 เมตรเนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอาริมองตาเลียมครับหรือพิพิธภัณฑ์อาหารแห่งแรกของโลกที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบแห่งนี้ครับแล้วก็ด้วยความที่เมืองเวอร์เว่เนี่ยเขาเป็นบ้านเกิดของเนสเล่บริษัทอาหารแล้วก็เครื่องดื่มรายใหญ่ระดับโลกที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันนะเมืองเล็กๆแห่งนี้นะครับเลยมีบทบาทสำคัญต่ออุตสาหกรรมอาหารของโลกมากกว่าที่หลายคนคิดนะสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือบรรยากาศของเมืองนี้มันเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตแล้วก็ไม่ได้วุ่นวายมากนะแต่มีทั้งวิวทะเลสาบเลอมองที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็มีเทือกเขาแอลป์เป็นฉากหลังอยู่ไกลๆตรงนู้นนะทำให้ทุกคนนะครับเวลาที่มาเที่ยวเมืองนี้นะครับไม่ว่าจะมองไปทางไหนเนี่ยก็จะสวยไปหมดเลยแล้วทุกคนรู้ไหมครับเมืองนี้นะครับยังเป็นสถานที่ที่ชาลีแชปปินนักแสดงและนักแสดงตลกระดับตำนานของโลกเราเนี่ยนะใช้ชีวิตอยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิตด้วยปัจจุบันนะครับบ้านของเขาเนี่ยก็ยังเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ด้วยนะเดี๋ยวเรานะครับไปหามุมถ่ายรูปกับซ่อมยักษ์กันดีกว่าเพราะมาถึงเวอร์เว่ทั้งทีถ้าไม่ได้รูปคู่กับซ่อมอันนี้เหมือนยังมาไม่ถึงครับเดี๋ยวลองเดินลงไปข้างล่างตรงนี้ชิลมากๆเลยมาถึงแล้วครับผมซ่อมยักษ์กลางทะเลสาบอยู่ด้านหลังผมเลยตรงนี้ดีมากแล้วที่สำคัญคือเขาจะมีเป็นแบบที่นั่งริมน้ำอ่ะปกติแล้วเนี่ยที่นั่งริมน้ำก็จะเป็นเบนช์ข้างๆทะเลสาบใช่ปะแต่เนี้ยเขาทำเป็นที่นั่งแบบถาวรน่ะปักลงไปในก้อนหินที่อยู่ริมทะเลสาบเลยทุกคนนี่เป็นเก้าอี้แบบเนี้ยที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้เห็นปะดีมากเลยอ่ะพื้นที่สาธารณะโหดที่สุดแล้วอ่ะสวิตเซอร์แลนด์อ่ะตอนแรกคิดว่ามันก็เป็นแค่ทะเลสาบแล้วก็มีแบบแลนด์มาร์คเป็นซ่อมปักมีชาลีแชปปินเป็นตัวรูปปั้นอย่างงี้มันก็ไม่มีอะไรไหมแต่พอมาจริงๆคนที่นี่ก็มานั่งกันเต็มเลยเพราะมันกึ่งๆเป็นแบบที่สาธารณะเป็นโซนสาธารณะมีทะเลสาบมีต้นไม้มีทุ่งหญ้าให้เด็กๆมาปั่นจักรยานมาเล่นกันแล้วคนก็มาจูงน้องหมาน้องแมวนะฮะเข็นเด็กกันเต็มเลยน่ารักมากบรรยากาศดีสุดๆเลยทุกคนใครหิวข้าวไหมผมหยิบซ่อมให้เอาไปได้ คือคิดถูกมากที่รอบนี้เรากลับมาเก็บอะไรที่เราแบบเก็บไม่หมดแล้วคือแบบสวยประทับใจคนชอบบอกว่ามาเที่ยวทำไมต้องมาแต่ตรงที่เป็นแลนด์มาร์คมาแลนด์มาร์คก่อนเชื่อเถอะถ้าคุณมาแลนด์มาร์คแล้วคุณจะแบบอยากจะมาเมืองย่อยของเขาอีกเยอะเลยแลนด์มาร์คสวยขนาดนี้ไม่อยากคิดเลยเนอะว่าแบบอันที่ไม่ได้เป็นแลนด์มาร์คจะสวยขนาดไหน Just like fire, no denying. I know we won't be late. Sky may be gray, there might be rain. I have to say, I know I do. ต่อมาอีกนิดนึงนะฮะจากตรงบริเวณเวเว่นะฮะก็จะติดกันเลยมีเมืองที่ชื่อว่าโลซานอันนี้ก็ชิลเหมือนกันคือตัวทะเลสาบลักละมองเนี่ยมันจะใหญ่มากนะทุกคนกินพื้นที่เมืองในรัฐเนี้ยเกือบทั้งหมดเลยนะแล้วก็ติดทะเลสาบกันเกือบทุกเมืองเลยเพราะว่าคนที่นี่ก็ชอบในการอยู่กับน้ำอยู่แล้วอ่ะมันชิลนะถึงเมืองโลซานแล้วฮะใกล้มากเป็นการเที่ยวรูทนี้ก็คือจะแบบคุ้มค่าได้มาหลายที่เดินมาที่แรกนะฮะจะเจอกับไทยพาวิเลียนนะที่เมืองโลซานเนี่ยมีอะไรที่เป็นเกี่ยวของคนไทยเนี่ยเพียบเลยมาถึงตรงนี้ที่แรกก็พาคณะ Ice Bank Diary ของเรามาถ่ายรูปซะหน่อยถึงแล้วนะฮะเป็นศาลาไทยตั้งอยู่ท่ามกลางแบบความยุโรปอ่ะมันอันซีนมากทุกคนดูกันและเมืองสุดท้ายที่ผมเล่าให้ฟังไปตั้งแต่เมื่อตอนเช้านะก็คือเมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะครับกรุงเบิร์นนะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะต้องบอกเลยนะครับพอขับรถเข้ามาในเมืองนี้นะครับผมรู้สึกชอบที่นี่ตั้งแต่แรกเห็นเลยนะเพราะว่าเบิร์นเนี่ยมีความครบเครื่องมากๆคือมองไปทางนี้นะครับก็จะเป็นย่านเมืองเก่ามองไปอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นย่านเมืองใหม่แล้วก็ยังเป็นนะครับที่ตั้งของศูนย์กลางด้านการบริหารประเทศของสวิตเซอร์แลนด์ตั้งอยู่เต็มไปหมดเลยตอนนี้จุดแรกที่พวกเราพาทุกคนมาเที่ยวกันนะครับก็คืออาคารรัฐสภาสวิตเซอร์แลนด์อยู่ใจกลางเมืองเลยด้านหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือลานกว้างแล้วก็น้ำพุชื่อดังของเมืองครับ
และสิ่งที่เจ๋งมากๆนะครับถึงแม้ว่าสวิตเซอร์แลนด์นะครับจะเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแต่ตัวอาคารรัฐสภานะครับกลับไม่ได้ถูกล้อมรั้วสูงหรือว่ามีพื้นที่ปิดกั้นมากนะครับเขาตั้งใจจะออกแบบนะครับให้ประชาชนของประเทศเขาเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายสะท้อนแนวคิดความเป็นประชาธิปไตยทางตรงที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศนี้เลยนะและที่สำคัญนะครับเมืองเก่าของเบิร์นนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกตั้งแต่ปี 1983 ด้วยเพราะเขานะครับสามารถรักษาสภาพเมืองไว้ตั้งแต่ยุคกลางนะเอาไว้ได้แบบค่อนข้างสมบูรณ์เลยทั้งอาคารหินทรายซุ้มทางเดินโค้งยาวหลายกิโลเมตรแล้วก็น้ำพุโบราณที่กระจายอยู่ทั่วเมืองเลยนะครับและวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ยุโรปเนี่ยโดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับร้านค้าหลายแห่งเนี่ยจะปิดทำการทำให้บรรยากาศเนี่ยก็จะค่อนข้างเงียบสงบกว่าวันปกติครับแต่ก็ดีไปอีกแบบนะเพราะเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนเมืองนี้แบบสบายๆมากขึ้นครับไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงน้ำพุหน้ารัฐสภากันดีกว่าสวยมากๆเลยทุกคนตรงน้ำพุนี่เขามีเก้าอี้นั่งเลยนะทุกคนที่สาธารณะในสวิตเซอร์แลนด์นี่ก็คือเรื่องเก้าอี้เรื่องที่นั่งเรื่องแบบให้คนได้เอนจอยกับตัวเมืองตัววิวนี่คือแบบเยอะไปหมดนะฮะนี้นอกจากเป็นที่ตั้งของรัฐสภาแล้วเป็นที่ตั้งของตัว National Bank ด้วยนะธนาคารแห่งชาตินะฮะแล้วรอบๆก็ตรงนี้ก็มีแบบเป็นร้านเบียร์ที่แบบเป็นสไตล์เยอรมันนะฮะรอบๆตึกสวยมากเสียงน้ำพุก็ดังมากด้วยทุกคนน่าจะได้ยินนะแบบน้ำพุตรงนี้เด็กๆวิ่งเล่นกันเต็มเลยนะและตัวเมืองที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะมีเป็นโซนเมืองเก่าใช่ไหมวิธีการสังเกตเมืองเก่าน่าจะพูดไปให้ทุกคนฟังหลายคลิปแล้วว่าให้ดูที่พื้นถ้าเกิดเราเดินแล้วเนี่ยพื้นมันแบบเริ่มเปลี่ยนเป็นตัวอิฐหนอนแบบเนี้ยเดินยากๆลากกระเป๋ายากๆเนี่ยอันนี้นะครับเราจะเริ่มเข้าโซนเมืองเก่าแล้วคือตรงด้านหน้าของโซนเมืองเก่าเนี่ยก็จะมีเป็นหอนาฬิกาที่แบบใหญ่มากๆทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยตรงนี้ก็คือจะสวยมากทุกคนสร้างมาตั้งแต่ศตวรรษที่13นะคือแบบนานมากแล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าเป็นหอนาฬิกาที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นป้อมปราการแล้วก็ถูกเอามาทำเป็นหอนาฬิกาในภายหลังนะครับเดี๋ยวเข้าไปเดินเล่นในนี้กันแล้วก็ไปถ่ายรูปกับหอนาฬิกากันวิธีการคือเดินข้ามถนนมาแล้วเห็นหอนาฬิกาปุ๊บเดินเข้าไปด้านในไป แม้ว่าที่นี่นะครับจะเป็นเมืองหลวงแต่ที่แบนเนี่ยนะครับมีประชากรเพียงประมาณ 140,000 คนเท่านั้นเองนะทำให้ที่นี่นะครับกลายเป็นเมืองหลวงที่มีขนาดเล็กที่สุดในยุโรปเลยเมืองนี้นะครับก่อตั้งขึ้นในปีคศ 1191 ครับโดยในยุค Berchtold the Fifth ครับมีตำนานเล่ากันว่าผู้ก่อตั้งเมืองคนนี้นะครับตั้งชื่อเมืองตามสัตว์ตัวแรกที่ล่าได้ครับทำให้หมีนะครับกลายเป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้มาจนถึงปัจจุบันนี้ครับและสัญลักษณ์หมีแบบนี้นะครับเราก็สามารถพบเห็นได้ทั่วทั้งเมืองเลยตัวย่านเมืองเก่าหรือว่า Old City of Bern เนี่ยได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกระดับยูเนสโกตั้งแต่ปี 1983 ครับเนื่องจากยังคงรักษาผังเมืองยุคกลางไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปครับหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญคือหอนาฬิกาซีกล็อกเกอร์หอนาฬิกาดาราศาสตร์อายุกว่า 800 ปีซึ่งในทุกชั่วโมงเนี่ยจะมีหุ่นกลออกมาแสดงการเคลื่อนไหวแบบนี้มาหลายร้อยปีแล้วเข้ามาด้านในโซนเมืองเก่าผมว่ามีความแบบเท่มากเลยนะมีความผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรมนะดูจากฟาซาดแล้วก็พื้นถนนแล้วก็ตัวของที่ตกแต่งมันดูแบบมีความผสมผสานหลากหลายมากแล้วรถรางที่วิ่งในเมืองเนี้ยทุกคนก็จะวิ่งผ่านเส้นเมืองเก่าด้วยมันก็เลยจะมีความเท่ที่จะมีรถสีแดงๆวิ่งเข้ามาโดยใช้ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งเข้ามานะฮะผ่ากลางตรงอิฐตัวหนอนแบบนี้ซึ่งปกติแล้วถนนที่จะเป็นคนเดินก็จะไม่ค่อยมีรถแบบนี้นะแต่นี่คือก็แทนที่รถทรัมไปนะฮะตรงนี้สวยมากเลยทุกคนเดินตรงมาเรื่อยๆตรงย่านโอทาวน์เนี่ยจะมาชนกับสะพานที่ตัดผ่านแม่น้ำเอลเล่นะฮะก็จะเป็นแม่น้ำสายที่ไหลผ่านเมืองกรุงเบิร์นเนี่ยที่น้ำใสมากๆทุกคนดูดิทุกคนดูน้ำข้างหลังผมดิสวยมากเลยตอนแรกเนี่ยมีความรู้ความทรงจำแล้วก็เคยเห็นรูปภาพเมืองเบิร์นอะแต่เฉพาะในโซเชียลแล้วรู้สึกว่าแบบไม่เคยเห็นว่ามันมีมุมสวยหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยแบบเป็นเมืองนอกสายตามากที่เรารู้สึกว่าไม่ได้อยากมาอะไรอย่างนี้แต่พอได้มานะทุกคนผมว่าเป็นหนึ่งในเมืองยุโรปนะครับที่มาเดินถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยมันสวยทุกมุมเลยทุกคนมันมีเมืองเก่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังใช่ป่ะแล้วบ้านเรือนตึกอะไรต่างๆแล้วก็บ้านคนน่ะมันก็จะเป็นบ้านทรงเก่าแล้วด้วยความที่เมืองหลวงแห่งนี้ไม่ได้เป็นเมืองหลวงแบบราบคือมันจะมีแม่น้ำมีเนินมีขึ้นลงมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบบ้านก็จะอยู่เป็นเลเยอร์บางทีเราเหมือนเดินอยู่
อยู่บนพื้นแต่มองไปข้างล่างมีหมู่บ้านลงไปอีกอย่างเงี้ยเท่มากเลยทุกคนสะพานนี้นะฮะชื่อว่า Nildackberg นะฮะก็คือเป็นภาษาเยอรมันนะตั้งอยู่ตรงกลางเมืองเลยแล้วก็ที่สำคัญเป็นจุดที่ตั้งของหมีที่อยู่คู่กับเมืองเบิร์นมาแบบนานมากๆแล้วทางการก็อนุรักษ์ไว้เขาบอกว่ามีประมาณ3ตัวมั้งเพราะด้วยความที่หลายๆคนที่มาเมืองเบิร์นเนี่ยเดินมาเรื่อยๆก็จะเห็นว่ามีขายแบบของที่ระลึกที่เป็นเกี่ยวกับหมีธงก็เป็นรูปหมีก็อาจจะสงสัยว่าเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันไป เดินมาตรงสุดทางสะพานเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ ก็จะมีโซนบริเวณให้เราไปส่องหมีตรงบริเวณนี้ที่แบงค์บอกไปนะคะ ว่ามี3ตัวนะคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้หมีจะออกมาโชว์ตัวไหมว้าวดูหมีตัวเบลอเลยอะสีน้ำตาลโชคดีค่ะเดินมาถึงเจอเลยนะคะ เหมือนน้องกำลังนอนพักผ่อนชิลๆแบบรับอากาศเย็นอู้น่ารักมาก บ่อหมีสีน้ำตาลนะฮะชื่อภาษาไทยเวลาคนไทยเรียกบ่อนี้นะจริงๆเขามีชื่อด้วยนะชื่อว่าอูซิน่านะตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวลูกนะเขาเป็น Family of Three Bear นะก็คือมีหมี3ตัวอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะเมื่อกี้ถามเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังว่าตัวหมีอ่ะเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยจนโตตัวเท่านี้คนอยู่คู่กับเมืองมานานมากๆเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ตัวเล็กนิดเดียวตอนนี้ตัวใหญ่แล้วเท่มากตัวใหญ่ด้วย เราพาทุกคนนะครับกลับมาที่เมืองแรกนะครับที่พวกเราพาทุกคนมาเที่ยวนะครับนั่นก็คือซูริกนะครับตอนนี้อยู่ที่ทะเลสาบซูริกนะครับเรียกว่าบรรยากาศดีมากๆนะก่อนจบมีทริปแอนด์ทริคนะฮะอยากบอกทุกคนว่าต้องทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรทำอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างแรกเลยนะครับผมช่วงพระอาทิตย์ตกของแต่ละฤดูจะไม่เหมือนกันนะฮะอย่างเช่นช่วงฤดูที่เรามาอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นช่วงฤดูที่ใกล้ซัมเมอร์แล้วก็จะแบบพระอาทิตย์ตกช้าหน่อยตอนนี้เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มแล้วพระอาทิตย์นะฮะยังไม่มีวี่แววว่าจะตกเลยจะตกประมาณ3 ทุ่มอะไรเงี้ยนะฮะก็เรียกว่ามีเวลาเที่ยวเพิ่มเติมมากขึ้นใครนะครับที่มาช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ต้องวางแผนในการเที่ยวดีๆนะเพราะว่าพอพระอาทิตย์ตกไปปุ๊บเนี่ยก็อาจจะเที่ยวกันลำบากมีเวลาเที่ยวน้อยลงอะไรอย่างงี้นะครับเวลาที่มาผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากเซฟค่าใช้จ่ายหน่อยนะแนะนำให้พกตัวกระติกน้ำนะที่เป็นกระติกน้ำเย็นหรือว่าแบบเป็นแก้วที่เก็บความเย็นเก็บอุณหภูมิได้นะมากรอกน้ำตามสถานที่ต่างๆกินระหว่างเดินทางนะครับก็จะช่วยประหยัดไปได้เยอะพอสมควรเลยนะแล้วก็ต่อกันที่เรื่องรถไฟครับคือตัวรถไฟสวิสเนี่ยจะมีความตรงเวลามากๆเหมือนกับเวลาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ญี่ปุ่นนะเวลารถไฟเขาบอกว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะไปถึงนะเราต้องไปขึ้นก่อนเวลานะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราไม่ไปขึ้นก่อนเวลานะแล้วรถไฟออกไปแล้วเพราะเราไปถึงตรงเวลาที่แบบเขาจะขึ้นอ่ะอย่างนั้นอ่ะเราจะเสียตังค์เยอะมากทุกคนเพราะว่าด้วยความที่อะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค่ารถไฟค่ากระเช้าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะราคาค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นถ้าพลาดแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาโดยที่เราแบบไม่จำเป็นเนาะ ใช่ก็แนะนำให้เผื่อเวลากันไว้ดีๆค่ะอย่างน้อยอย่างต่ำก็5 นาที10 นาทีนี่ควรไปถึงก่อนเลย แล้วก็วันที่เรานั่งอยู่วันนี้นะฮะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังไปวันอาทิตย์นะฮะหลายๆอย่างเนี่ยจะปิดนะแล้วก็ที่สำคัญซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะก็จะปิดค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นสายช้อปปิ้งโกลเซอรี่สโตร์นะฮะจะต้องแบบซื้อของก่อนเข้าที่พักเนี่ยก็แนะนำว่าให้วางแผนดีๆเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านของคุณเนี่ยอาจจะปิดเร็วก็ได้นะครับ ก็ทริปนี้นะคะเป็นการทำทัวร์ทริปแรกของพวกเรา Ice Bank Diary เลยนะคะถ้าคุณดูคลิปตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ยแล้วเฮ้ยเห็นทริปของเราหน้าเที่ยวเนี่ยอยากอัปเดตทริปอยากอัปเดตโปรแกรมของเราเนี่ยนะคะแนะนำให้สแกนเข้า Line Official ที่ QR Code ด้านนี้เลยค่ะ ก็จะบอกว่าทริปนี้นะทุกเมืองนะที่ไปมาก็เป็นอีกหนึ่งทริปที่ทุกเมืองเนี่ยประทับใจเกือบทุกอันเลย ใช่ แต่ในฐานะที่แม่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการท่องเที่ยวแม่เล่าซิว่าถ้าเกิดต้องเลือกอ่ะแบบ2 เมืองแล้วกัน สำหรับไอซ์นะถ้าเลือกจะต้องเก็บ2 เขาเนี่ยไอซ์จะเลือกเซอร์แมทกับกินเดอร์วอล ดีมาก ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์ชอบมาก ได้ใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์แล้วก็เดินเหินไปเที่ยวทำกิจกรรมง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะอะไร ดีมากผมนะส่วนตัวผมชอบกินเดอะวอลหลายคนในทริปที่มากับพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเซอร์แมทนะแต่ว่าผมว่าเซอร์แมทมันก็ดูเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนก็มากันอยู่แล้วแล้วก็แบบน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นเส้นทางในฝันอย่างที่ผมเล่าอยู่แล้วแต่ว่ากินเดอะวอลเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยมาหรือหลายคนที่มาแล้วอาจจะเที่ยวยังไม่ทั่วยังไม่ได้ขึ้นไปบนเฟียสยังไม่ได้เล่นกิจกรรมพวกเอดเวนเจอร์ต่างๆผมว่ามา2 รอบผมก็ยังชอบกินเดอะวอลแล้วในทุกฤดูเนี่ยมันจะมีความสวยแล้วก็ความแตกต่างกันของใบไม้ของหิมะของอะไรต่างๆ
แสงมันจะไม่เหมือนกันเลยทุกฤดูนะแนะนำว่าเป็นที่ที่แบบมาซ้ำได้เลยเพราะว่าทุกฤดูเนี่ยสวยไม่เหมือนกันเลย อย่างฤดูของรอบที่แล้วเนี่ยเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยมากทุกคน ใช่ก็ทริปนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ขอขอบคุณนะคะลูกทัวร์ที่มาทัวร์กับ Ice Bank Diary นะคะหวังว่ามีโอกาสที่ดีรอบหน้าเราก็จะได้เจอกันใหม่ค่ะ แล้วก็ใครนะครับที่ไม่ได้มารอบนี้นะครับก็ไว้เราเจอกันที่ทริปหน้านะครับอย่าลืมสแกน QR Code ที่แม่ไอซ์บอกนะครับคลิปนี้ไปแล้วใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับคุณคือผู้สนับสนุนใจดีของช่องเรานะครับ พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วครับเจอกันครับคลิปหน้าครับบ๊ายบายกด Subscribe ให้ด้วยจ้า 3 ทุ่มแดดมาแล้วไปแล้ว หน้ามันมากแดดร้อนมาก ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย